ร่วมกันนะครับมาระโกบทที่4ครับ 35절부터 41절까지 읽겠습니다. ตั้งแต่ข้อที่35นะครับจนถึงข้อที่41ครับเย็นวันนั้นพระองค์ได้ตรัสแก่เหล่าสาวกทั้งหลายว่าให้พวกเราข้ามไปฝั่งฟากข้างโน้นเถิดเมื่อลาประชาชนแล้วเขาจึงเชิญพระองค์เสด็จไปในเรือที่พระองค์ประทับอยู่นั้นและมีเรืออื่นหลายลำไปด้วยและพายุใหญ่ได้บังเกิดขึ้นและคลื่นก็ซัดเข้าไปในเรือจนเรือจวนจะเต็มอยู่แล้วฝ่ายพระองค์บรรทมหนุนหมอนหลับอยู่ที่ท้ายเรือเหล่าสาวกจึงมาปลุกพระองค์ทูลว่าอาจารย์เจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังจะจมอยู่แล้วท่านไม่เป็นห่วงบ้างหรือพระองค์จึงทรงตื่นขึ้นห้ามลมและตรัสแก่ทะเลว่าจงสงบเงียบสิแล้วลมก็หยุดคลื่นก็สงบเงียบทั่วไปพระองค์จึงตรัสแก่เขาว่าทำไมเจ้ากลัวเจ้าไม่มีความเชื่อหรือฝ่ายเขาก็เกรงกลัวนักหนาและพูดกันและกันว่าท่านนี้เป็นผู้ใดหนอจนชั้นลมและทะเลก็เชื่อฟังท่าน 이 말씀을 좀 조용히 잘 생각해 봅시다요. เราจะมาคิดเรื่องพระคำตรงนี้ด้วยกันนะครับ 어느 날 예수님이 제자들에게 말씀하셨습니다. วันหนึ่งพระเยซูก็ได้ตรัสบอกกับเหล่าสาวกครับ 건너편으로 건너가자. ว่าให้เราข้ามไปฝั่งฟากโน้นกัน 자, 이렇게 예수님이 말씀하셨고요. พระเยซูได้ตรัสบอกเช่นนี้ครับ 그러면 가다가 이제 풍랑이 일다거나 문제가 있으면 예수님이 책임져야 되겠죠. ถ้าอย่างนั้นระหว่างทางเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าจะมีพายุลมอะไรมาเนี่ยพระเยซูก็ต้องรับผิดชอบ 누가 먼저 가자고 그랬습니까? เพราะว่าใครพาไปครับ 예수님이 가자고. ก็คือพระเยซูชวนไปนั่นเอง 근데 이제 배를 타는 순간 แต่พอถึงเวลาขึ้นเรือ 제자들은 직업이 예수님을 만나기 전에 직업이 어부였습니다. เราสาวกมากมายหลายคนเนี่ยก่อนจะพบกับพระเยซูพวกเขาเป็นชาวประมงครับ 이야, 오랫동안 노를 못 젓고 예수님만 따라다녔는데 แล้วพวกเขาเนี่ยก็ติดตามพระเยซูมาเป็นเวลานานไม่ได้พายเรือมานานมาก 막 물을 만난 듯 물고기가 물을 만난 듯 막 너무 기뻤죠. พอมาได้เจอเรือแล้วได้พายเรือเนี่ยเขาก็เป็นเหมือนปลาที่ได้เจอน้ำคือรู้สึกดีมากเลยครับ 오래간만에 노를 젓는구나. ก็ได้พายเรือที่ไม่ได้พายมานานแล้ว 예수님 주무십시오. อ๋อพระเยซูเชิญเลยครับเชิญหลับให้สบาย 내가 잘 모시겠습니다. เดี๋ยวเราจะพายเรือเป็นอย่างดี 많이 주무십시오. ขอให้พระเยซูหลับสบายพักผ่อนสบาย 제자들은 자신이 있었던 거죠. พวกเราสาวกเขาก็มีความมั่นใจครับ 뭐 자주 노를 저어서 바다를 건너 다녔기 때문에 เนื่องจากพวกเขาเองก็เคยพายเรือบ่อยๆแล้วก็เคยข้ามทะเลหลายครั้ง 걱정 없이 건널 거라고 생각을 했는데 พวกเขาก็คิดว่าน่าจะข้ามฟากไปโดยที่ไม่มีปัญหาอะไร 모르겠습니다. 한 시간을 노를 저었는지 ผมก็ไม่รู้นะครับว่าพวกเขาพายไปได้ชั่วโมงหนึ่งหรือเปล่า 한참 노를 저어서 가는데 แต่เมื่อพวกเขาพายเรือไปได้สักพักใหญ่ 큰 풍랑이 일어난 거죠. ก็เกิดพายุใหญ่ขึ้นมาครับ 풍랑이 일어나면서 막 그 바다 물들이 배에 들어오기 시작했습니다. แล้วคลื่นลมพายุเหล่านั้นเนี่ยมันก็เริ่มซัดทำให้น้ำทะเลเริ่มเข้ามาในเรือ 그래도 이제 빨리 노저 가면 괜찮겠지. ก็คิดว่าแต่ว่าถ้าเราพายเรือกันไปอย่างรวดเร็วน่าจะถึงฝั่งได้ 근데 너무 큰 풍랑이 일어나서 이제 배가 깨어질 것 같은 거예요. แต่ตอนนั้นพายุคลื่นพวกนั้นมันใหญ่มากครับจนเรือจะแตกอับปางอยู่แล้ว 그때서야 이제 제자들이 예수님을 깨우게 된 겁니다. ตอนนั้นเองพวกเราสาวกก็เริ่มไปปลุกพระเยซูกันครับ 예수님 살려주세요. พระเยซูช่วยเราด้วย 이제 이 배가 침몰이 될 것 같아요. เรือลำนี้จะใกล้จะจมแล้ว 예수님이 일어나셔가지고 เมื่อพระเยซูลุกขึ้นมาครับ 바다를 향해서 소리를 쳤습니다. พระเยซูก็ตะโกนบอกกับทะเล 바다야 잔잔해. ให้ทะเลนั้นสงบ
바람아 잔잔해. บอกให้พายุนั้นสงบ 그렇게 큰 풍랑이 일던 그 바다가 잔잔해진 겁니다. จากคลื่นลมพายุแรงขนาดนั้นเนี่ยมันกลับสงบครับ 그때 제자들이 깜짝 놀랐어요. ตอนนั้นเหล่าสาวกก็ตกใจกันมาก 자, 제자들이 뭐라고 말합니까? แล้วพวกสาวกก็พูดว่าอย่างไงครับ 이 사람이 누구야? โอ้โหนี่เขาเป็นใครเนี่ย 이 사람이 누구길래 이 바다를 잔잔케 하는 거야? เขาบอกว่าท่านเป็นผู้ใดหนอทำไมจึงทำให้เนี่ยคลื่นเนี่ยสงบได้ 자, 여기서 우리가 먼저 생각할 수 있는 게 뭐냐면 สิ่งที่เราคิดได้จากตรงนี้ก็คือ 예수님의 제자들이 예수님과 3년 동안 같이 살았지만 เราสาวกของพระเยซูก็อยู่กับพระเยซูตั้ง3 ปีครับ 예수님이 어떤 분인지를 정확히 모르고 있는 แต่พวก 거예요. เขาเนี่ยไม่ค่อยรู้ว่าพระเยซูเป็นใครกันแน่ 자기 한계 안에서 예수님은 물론 예수님을 알고 있었겠지만 คือพวกเขาก็คงจะรู้จักพระเยซูแหละครับในความคิดของพวกเขา 이들이 지금 말하는 거 보면은 แต่เมื่อสังเกตจากสิ่งที่พวกเขาพูด 예수님이 얼마나 놀랍고 능력 있는 분인지를 정확히 모르고 있는 พวก 거예요. เขาก็ไม่ค่อยรู้ว่าพระเยซูมีฤทธิ์ยังไงเป็นผู้ใด 자, 많은 사람들이 세상을 살고 있지만 มีคนมากมายใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ครับ 진짜 하나님은 어떤 분일까? แล้วพระเจ้าจริงๆเนี่ยเป็นใครครับ 예수님은 어떤 분일까? พระเยซูคือใครหรอครับ 사람들이 정확히 예수님에 대해서 잘 모릅니다. คนมากมายจะไม่ค่อยรู้จักพระเยซูอย่างชัดเจนเท่าไหร่ครับ 자, 여기서 우리가 오늘 읽었던 이 말씀은 제자들과 예수님이 바다를 건너가는 장면으로 이렇게 표현해 놨지만요. อย่างพระคัมภีร์ที่เราอ่านในครั้งนี้ในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เหล่าสาวกกับพระเยซูได้ข้ามฟากทะเลไป 이건 뭘 비유한 겁니까? แต่อันนี้กำลังหมายถึงอะไรสำหรับ 우리 เรา 인간이 이 세상이라는 큰 바다를 건너가고 있는 เหมือน 겁니다. กับคนเราเนี่ยแหละครับที่กำลังใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้แล้วกำลังจะข้ามทะเลลูกหนึ่งไป 자, 제자들은 배를 타는 순간 เมื่อตอนที่เหล่าสาวกลงเรือ 두려운 마음이 있었습니까? ถามว่าพวกเขามีความกลัวในตอนแรกไหม 야, 베드로야, 너 노 저을래? เปโตรมาพายเรือกัน 노를 딱 잡는 순간 ในช่วงเวลาที่พวกเขาจับไม้พาย 야, 이 노를 어떻게 저을까? พวกเขาก็คิดว่าเอ๊ะจะพายยังไงดี 두려워했어요? เขากลัวอย่างนี้หรือเปล่าครับ 두려워했을까요? 안 พวก 했을까요? เขาจะกลัวไหมครับในเรื่องพายเรือ 빅 두려워했을 것 같다 안 บิ๊ก 했을까요? คิดว่าเขากลัวไหมครับ 어? กลัวไหมครับ 크게 대답해. ตอบเสียงดังๆหน่อยครับ 두렵지 않았을 거예요. เขาไม่กลัวใช่ไหมครับ 근데 만약에 배를 한 번도 안 저은 어떤 여자에게 너 노를 한번 저어봐라. ถ้าบอกกับใครคนหนึ่งอาจจะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่เคยพายเรือเลย แล้วบอกให้พายเรือ 내가요? เขาก็คงจะฮะหนูเนี่ยนะ 내가 저었다가 빠지면 어떡해요? อุ๊ยถ้าพายไปแล้วมันจมขึ้นมาจะทำยังไงอะ 노를 한 번도 젓지 않은 사람들은 ใครที่ไม่เคยพายเรือในทะเลแบบนั้นเนี่ย 바다에서 노를 저으려면 무척 두려웠을 텐데 พอจะไปพายเรือกลางทะเลเนี่ยมันคงน่ากลัวมากครับ 베드로나 제자들은 그날 별로 두려워하지 않았어요. แต่วันนั้นพวกเราสาวกหรือเปโตรเขาก็ไม่ได้กลัวเท่าไหร่ครับ 그것처럼 ก็เหมือนกันครับ 우리 인생은요 ตอนที่เราใช้ชีวิตกันเนี่ยครับ 한 번도 걸어가지 않는 길을 걷는 겁니다. พวกเราเนี่ยจะต้องกำลังเดินไปในทางที่เราไม่เคยเดินกันอยู่ครับ 여러분이 연애할 때 애인을 만나서 결혼을 할 생각을 할 때 ตอนที่เราเนี่ยจะคบหาใครบางคนจะมีแฟนจะแต่งงานกัน 두려워합니까? ถามว่าเรากลัวกันเหรอครับ 두려워하는 사람 별로 없어요. ส่วนใหญ่คนไม่ได้กลัวครับ 요새 이제 학생들 젊은 사람들 보면 ถ้าเป็นยิ่งในยุคสมัยนี้คนหนุ่มสาว 또 나 좋아해? ก็จะพูดกันง่ายขึ้นใช่ไหมครับ ชอบฉันเหรอ 그래. อ๋อใช่ชอบฉันชอบเธอ 만난 지 며칠도 안 잤는데 ซึ่งบางครั้งเนี่ยเจอกันได้ไม่กี่วันใช่ไหมครับ 잠을 자는 거예요. บางคนก็ถึงกับร่วมหลับนอนด้วยกันก็มี 그때 두려워합니까? ถามว่าตอนนั้นกลัวไหม 두려워합니까? คนกลัวกันหรือเปล่าครับ
거의 사람들이 두려워하지를 않는 คน 거라. มากมายไม่กลัวครับ 특히 여자들도 이제 두려워하지 않아요. แต่เป็นยุคนี้ก็จะเป็นยุคที่ผู้หญิงก็ไม่ได้กลัวเรื่องแบบนี้มากเท่าแต่ก่อน 자신이 있는 것처럼 ซึ่งก็มีความมั่นใจกันหลายอย่าง 쉽게 얘기하면 พูดง่ายๆนะครับ 저 애인의 마음을 얼마만큼 알고 있습니까? คำถามก็คือแล้วเรารู้จักแฟนคนนั้นหรือผู้ชายคนนั้น 그 เนี่ย 사람이 มากขนาดไหน 누군지를 알고 여러분의 몸을 쉽게 맡깁니까? คือรู้ได้ยังไงว่าเขาจะเป็นคนที่สามารถฝากร่างกายของเราให้กับเขาได้ 두려워하지도 않아요. คนก็ไม่ได้กลัวหรอกครับ 자랑스럽게 생각하고 그렇게 쉽게 가늠하고 세상을 살아가는 시대가 됐습니다. เป็นยุคสมัยหนึ่งที่ค่อนข้างมีความมั่นใจในการใช้ชีวิตกันมาก แล้วก็ไม่ได้กลัวในสิ่งเหล่านั้น 게임을 하는 순간 อย่างในช่วงเวลาที่คนเล่นเกมเนี่ย 두렵습니까? ถามว่าคนกลัวเกมหรือเปล่าครับ 매일 게임할 때 ตอน 두렵습니까? ที่เราเล่นเกมกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยกลัวหรือเปล่า 여러분 매일 인터넷 시리 보면서 여러분 두렵습니까? เรานั่งดูอินเทอร์เน็ตนั่งดูซีรีส์แล้วเรารู้สึกกลัวไหมครับ 리안 답은 뭘 시스터. 생각해? ไม่รู้ซิสเตอร์เหรียญกำลังคิดอะไรอยู่นะครับ 두려워하는 마음으로 해요. 이야 참 재밌다 이런 마음으로 해요. เราจะทำสิ่งเหล่านี้ครับด้วยความกลัวหรือความสนุกครับ 예? อะไรครับ 두려운 마음 별로 없어요. เราจะไม่ค่อยมีความกลัวใช่ไหมครับ 저는 제 손자가 아침마다 와가지고 หลานผมเนี่ยตื่นขึ้นมาตอนเช้าเนี่ยนะครับ 내 페이스북을 가지고 이제 할아버지 빨리 비밀번호 이 패션 눌러줘. คือพอเขาก็จะชอบหยิบมือถือผมไป แล้วก็บอกว่าเนี่ยปู่เนี่ยเราปลดล็อกให้หน่อย 안 돼. ผมก็บอกไม่ได้ 아빠 할아버지 나 밥 먹었는데. เขาก็จะบอกว่าปู่กินข้าวแล้ว 밥 먹으면 이제 한다는 약속이 있었던가 คือ 봐요. เหมือนกับสัญญาว่าถ้ากินข้าวเสร็จแล้วจะให้ดูได้ 안 돼. บอกไม่ได้ 할아버지 해줘. ก็จะอ้อนว่าขอร้อง 제가 뭐라고 하는 줄 알아요? แล้วเขาก็พูดว่าอย่างไงรู้ไหมครับ 할아버지 손 없어. 할아버지 손이 없어. คือผมก็บอกว่าเนี่ยปู่ไม่มีมือ 여기 있잖아. เขาก็จะบอกนี่ไงนี่อะไร 왜 손이 없다고 거짓말해? ทำไมโกหกว่าไม่มีมือ 없어. ผมก็บอกไม่มี 몇 번 나한테 이제 자기가 이제 막 손 있으면서 왜 거짓말해 하고 막 자기가 막 띵깡을 내놓는데 เขาก็จะอ้อนเรื่อยๆครับเนี่ยมีมือทำไมไม่ทำ 그러면 이제 어떻게 하는 줄 압니까? แล้วตอนหลังทำยังไงครับ 할머니한테 가요. ตอนหลังก็จะไปหาย่า 다 알아요. เขาก็จะรู้หมดครับ 어떻게 해야 되는지. ว่าจะต้องใช้วิธีไหนบ้าง 저는 제 손자가 제 아이패드를 가지고 자꾸 게임하고 그러면요. คืออย่างเช่นถ้าหลานผมเนี่ยเอา iPad ไปแล้วจะเล่นเกมหรือดูอะไรแบบนี้เนี่ย 무척 두렵습니다. ผมก็จะรู้สึกกลัวมาก 한번 이렇게 이 패턴을 이제 한번 눌러주면 무척 두렵습니다. แต่ละครั้งที่ผมจะปลดล็อกให้เนี่ยผมก็รู้สึกกลัวครับ 한 번 두 번 허락하면 ถ้าหากว่าผมยอมครั้งสองครั้งไปเรื่อย 약간 게임 중독이 되지 ๆ วันหนึ่ง 않겠나. เขาจะเป็นคนติดหรือเปล่านะ 저는 두려운 마음이 좀 있지만 ผมก็จะมีใจที่กลัวครับ 우리 손자는 두려운 마음이 แต่ 있어요, ถามว่าใน 없어요? ช่วงเวลาเดียวกันหลานผมมีความกลัวไหมครับ 없어요. ไม่มีครับ 많은 사람들이 세상을 자기 생각대로 욕망대로 살아가는데 คนมากมายเนี่ยจะใช้ชีวิตไปตามตัณหาของตัวเองตามความต้องการครับ 별로 두려워하지 않아요. โดยที่ไม่ค่อยกลัวอะไร 자, 여러분 집에서 이제 이런 전쟁을 종종 하잖아요. ตอนที่เราอยู่บ้านเนี่ยมันก็จะมีการสู้กันครับ 여러분 엄마 아빠는 야, 너 게임 그만해. คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะชอบบอกว่าพอได้แล้วหยุดเล่นเกมได้แล้ว
왜 못하게 해요? ลูกก็จะบอกว่าทำไมอ่ะทำไมไม่ให้ 나 เล่น 다른 친구들 다 하는데 เนี่ยคนอื่นเขาก็เล่นกันแบบนี้ 왜 못하게 해요? ทำไมไม่ให้ 나는 그래서 엄마가 싫어요. เนี่ยฉันเกลียดแม่เพราะอย่างนี้ 나 그래서 집에서 살기 ฉันไม่ 싫어요. อยากอยู่บ้าน 이런 전쟁을 수없이 지금 우리 가정에서 하고 있습니다. ปัจจุบันนี้มีสงครามแบบนี้เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายตามครอบครัวแต่ละบ้านครับ 아마 이런 전쟁을 이제 안 하는 집이 없을 것 같아요. ผมคิดว่าแทบจะไม่ค่อยมีบ้านไหนที่ไม่ค่อยมีการสู้กันแบบนี้ 그래서 종종 이렇게 제가 신방을 가서 사람들을 만나 보면 ผมก็จะมีโอกาสได้เยี่ยมตามบ้านของคนหลายๆ คนครับ 2살, 3살 먹은 아이들이 เห็นเด็กอายุ2 ขวบ 하루 3 ขวบ 종일 그 핸드폰 엄마 거 가지고 막 노는 걸 보면 เขาเล่นมือถือหรือว่าเล่นเครื่องพวกเนี้ยครับของคุณแม่ทั้งวัน 좀 어떤 때는 서글플 때가 있고 บางทีผมก็รู้สึกเศร้าในใจ 두려울 때가 참 บาง 많습니다. ความรู้สึกบางส่วนก็รู้สึกกลัว 아이들이 이렇게 어린 나이에 이런 게임만 하면 어떻게 ถ้า 될까? เด็กเหล่านี้มัวแต่เล่นมือถือเล่นเกมตั้งแต่เด็กๆขนาดนี้เนี่ยจะเป็นยังไงในต่อไป 쉽게 눈도 상할 거고 ก็แน่นอนว่าถ้าเป็นเรื่องร่างกายเนี่ยสายตาก็ต้องเสียง่าย 야, 이 자꾸 전자파가 있어 뇌도 상할 거고 ๆมีคลื่นไฟฟ้าอยู่เจอคลื่นไฟฟ้าบ่อยๆบ่อยๆเข้าเนี่ยก็อาจจะมีผลกระทบต่อสมองอีก 걱정이 무척 많이 돼요. มันทำให้ผมมีความกังวลหลายอย่างครับ 근데 어린 아이들은 แต่เด็กๆเนี่ย 무슨 생각밖에 없냐면 ก็จะมีความคิดอย่างเดียว 왜 ว่า 못하게 하는 거예요? ทำไมทำไมไม่ให้เรา 다 다른 애들은 하는데 왜 못하게 하는 거예요? คนอื่นเขาก็ทำอย่างเงี้ยแล้วทำไมเราไม่ได้ 난 그래서 엄마가 미워요. ฉันก็เลยไม่ชอบแม่ 그래서 이제 서로 미워하고 마음을 닫고 사는 가정들이 지금 많아지고 ก็จะมี 있어요. ครอบครัวที่ปิดใจกันแล้วก็ไม่ชอบกันด้วยเหตุผลเหล่านี้เยอะแยะครับ 자, 근데 진짜 좀 지혜롭다면 ถ้าหากว่ามีสติปัญญาสักนิดหนึ่ง 또 그 아이가 어른의 마음을 조금이라도 ถ้า 안다면 เด็กคนนั้นรู้ใจของผู้ใหญ่อีกสักนิดหนึ่ง 엄마의 마음을 좀 본다면 ถ้าหากว่าเห็นจิตใจของคุณแม่สักนิดหนึ่ง 미워하는 마음에 잡히겠습니까? เขาจะเกลียดแม่ได้ไหมครับ 그 생각 속에 빠져들겠습니까? เขาจะจมอยู่ในความคิดนั้นได้หรือเปล่าครับ 엄마가 하지 말라는 것은 ที่คุณแม่บอกอย่างนั้น 나를 사랑하는 อ๋อ 거야. เพราะว่าแม่รักเราแบบนี้ 그런 마음을 조금이라도 가진다면 ถ้าหากว่ามีใจแบบนี้สักนิดหนึ่งเนี่ย 게임 중독까지는 걸리지 않을 เขาก็ค 텐데 งจะไม่ไปติดเกมขนาดนั้น 왜 사람들이 게임 중독에 แต่คน 빠지겠습니까? ติดเกมเพราะอะไรล่ะครับ 주위에서 야 그만해 มีคนหลายคนครับบอกพอแล้ว 이 말을 하면 เมื่อมีคนพูดอย่าง 어떤 นั้น 생각밖에 안 합니까? คนก็จะคิดแต่ว่า 왜 못하게 해요? ทำไมทำไม 왜 ไม่ 내 ให้ 마음대로 못해요? ทำไมตามใจไม่ได้เหร 그 อ 생각만 이제 하니까요. เนื่องจากคนจะมีความคิดอย่างนี้ 많은 사람들이 깊은 어둠 속에 빠져가고 ค 있어요. นก็จะจมลงไปในความมืดมาก 자, 여기서 우리가 제가 지금 여기까지 왜 생각을 했느냐, 지금 이런 설명을 왜 했느냐면요. ที่ผมเล่าเรื่องพวกนี้ให้ฟังก็เพราะว่า 자, 다시 얘기합니다. พูดอีกครั้งนะครับ 보통 사람 ถ้าเป็น 같으면 คนทั่วไป 한 번도 노를 안 저었다면 คนที่ไม่เคยพายเรือเลย 노를 잡는 순간 ตอนที่เขาจะต้องไปจับไม้พาย 무척 두려웠을 เขา 거예요. ต้องรู้สึกกลัวครับ 근데 이 제자들은 전에 예수님을 만나기 전에 어부였기 때문에 แต่เราสาวกเหล่านี้เนี่ยเขาเคยเป็นชาวประมงมาแล้ว 예수님 주무셔도 ถึงแม้พระเยซูจะนอนในเรือ 헐 걱정할 게 พวกเขา 없었어. ก็ไม่ได้กังวลนะ 아, 우리가 노를 저어서 이 강을 이 바다를 건너갈 เดี๋ยวพวก 거야. เราจะพายเรือลำเนี้ยข้ามฝั่งไปอีกฝั่ง 그것처럼 우리 인간들은 어떤 생각을 합니까? คนเราก็จะมีความคิดยังไงครับ 하나님이 내 주인이 안 돼도 ถึงแม้ว่าพระเจ้าจะไม่ได้เป็นนายของเรา 하나님 나 간섭하지 마세요. พระเจ้าไม่เป็นไรไม่ต้องยุ่งก็ได้ 하나님 주무셔도 เดี๋ยว 돼요. พระเจ้าหลับไปก็ได้ 내 인생 내 거예요. เดี๋ยวเราจะดูแลชีวิตเรา 내가 노를 저어서 갈 수 있어요. เราก็จะพายเรือของเราข้ามฟากไป 자,
자신감이 있었습니다. เรามีความมั่นใจแบบนั้น 그래서 이제 막 노를 저어서 가고 있는데 แล้วเราก็พยายามพายเรือกันไปค 그 รับ 배에 뭐가 들어왔습니까? แต่วันหนึ่งเรือลำนั้นก็เกิดอะไรขึ้นครับ 이 성경을 자세히 한번 또 다시 ถ้าเรา 봅시다. ลองดูในพระคัมภีร์ตรงนี้นะครับ 자, 37절. ในข้อที่ 큰 광풍이 일어나 물결이 부딪혀 배에 들어와 배에 가득하게 되었더라. 37และพายุใหญ่ได้บังเกิดขึ้น และคลื่นก็ซัดเข้าไปในเรือจนเรือจวนจะเต็มอยู่แล้ว 자, 풍랑이 큰 풍랑이 일어나 가지고 คือมีคลื่นพายุลมพัดมาใหญ่โตมากครับ 물이 배 안으로 들어왔는 거예요. จนน้ำมันเข้ามาใน 그리고 เรือ 배가 เลย 가득 배 안에 가득해 가지고 แล้วน้ำนั้นเต็มในเรือลำนั้น 이 배가 침몰이 되려고 하는 จ 거예요. นเรือลำนี้เดี๋ยวจะจมอยู่แล้วครับ 좀 상상이 됩니까? พอจะนึกภาพออกใช่ไหมครับ 배에 물이 들어오면 เมื่อน้ำเข้าเรือเรื่อย 그 무게 중심을 못 이겨서 이제 배가 침몰이 ๆ 되겠죠. มันก็จะหนักขึ้นเรื่อยๆ แล้วสุดท้ายก็จะจม 그것처럼 ก็เหมือนกันครับ 어떤 사람 속에 욕망이 잡힙니까? เมื่อไหร่ครับคนแบบไหนที่จะจมลงไปในความโลภความต้องการ 조금 게임 해야지. บางคนคิดขอเล่นนิดหนึ่ง 야, 저 남자 멋있어. เฮ้ยผู้ชายคนนี้ดีเนาะ 자기가 원하는 대로 แล้วก็ไปตามสิ่งนั้นเรื่อย 하고 싶은 거예요. ๆ ตามความต้องการไปเรื่อยๆครับ 하다가 1년이 되고 2년이 되고 3년이 돼봐요. เมื่อผ่านไปแบบนั้นปีหนึ่ง2 ปี3 ปี 여러분 마음속에 뭐밖에 없겠습니까? ใจของเราก็จะมีแต่อะไรเต็มอยู่ในใจแล้วครับ 욕망으로 여러분 마음이 จะ 가득해집니다. เต็มไปด้วยความต้องการหรือตัณหาเหล่านั้นเต็มในใจของเรา 아이들이 게임하다가 보면 เมื่อตอนที่เด็กๆเหล่านั้นเล่นเกม 게임할 생각에 가득한 거라요. พอเริ่มเขาก็จะเริ่มเต็มไปด้วยความคิดที่อยากจะเล่นเกม 그것이 자기 인생을 침몰시킨다고 아이들이 ถาม 믿겠습니까? ว่าเด็กเขาจะคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันจะทำร้ายชีวิตเขาไหมครับ 여러분 인생이 왜 자꾸 어둠 속에 ทำ 빠집니까? ไมชีวิตของพวกเราจมลงในความมืดเรื่อย 내가 원하는 것만 하는 거라. ๆ เพราะเราพยายามจะทำแต่ในสิ่งที่เราต้องการ 원하는 마음이 강하니까 เรามีใจที่ต้องการ 그 อย่างรุนแรง 마음을 꺾지를 못해요. แล้วเราห้ามใจนั้นไม่ได้ 그래서 우리 마음이 뭘로 가득하게 และ 됩니까? ใจของพวกเราเริ่มเต็มไปด้วยอะไรครับ 욕망으로, 욕심으로, 음탕한 마음으로 가득해 버린 거예요. เต็มไปด้วยความโลภความต้องการเต็มไปด้วยสิ่งเหล่านั้นครับ 왜 이런 현상이 지금 일어나고 있습니까? ทำไมจึงเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้น 여러분 인생에서 왜 마음에 음탕한 마음이 가득해 버립니까? ทำไมชีวิตของเราจึงเต็มไปด้วยความลามกแบบนั้น 근데 그게 얼마나 위험했는지 사람들은 모르는 แล้วคน 겁니다. ก็ไม่รู้ว่าสิ่งนี้มันอันตรายขนาดไหนด้วยครับ 자, 여기 37절에 말씀하는 것처럼 เหมือนที่บอกในนี้ในข้อที่ 37 ครับ 큰 풍랑이 일어나 가지고 มันมีคลื่นลมพายุใหญ่เข้า 바다에 มา 물이 배 안으로 들어왔어요. น้ำทะเลเริ่มเข้ามาในเรือเรื่อย 바닷물이 배 안으로 들어오면 안 되잖아요. ๆ ที่จริงแล้วน้ำทะเลไม่ควรเข้ามาอยู่ในเรือ 근데 바닷물이 안으로 들어오니까 แต่เมื่อน้ำทะเลนั้นเริ่มเข้ามาใน 이 เรือ 배가 침몰이 되는 것처럼 เรือลำนี้มันก็จะเริ่มจมไปเรื่อย 우리 마음도 지금 어떻게 되어 가고 ๆ ใจ 있습니까? ของพวกเราก็เป็นลักษณะนั้น 조금씩 내가 하고 싶은 어떤 욕망을 따라서 살다가 มันก็ 보니까 ดูเหมือนว่าอ๋อเราแค่ใช้ชีวิตตามใจแบบนี้ทีละนิดทีละนิดเท่านั้นเอง 그 음탕한 마음의 종이 되어 버려요. แต่สุดท้ายเรากลายเป็นทาสของความลามกนั้น 저는 이번 주에 어느 이제 부인을 만났는데 อาทิตย์นี้ผมมีโอกาสได้เจอกับคุณผู้หญิงเป็นผู้หญิงท่านหนึ่ง 벌써 결혼한 지가 한 20년이 넘었는데 เขาแต่งงานมาได้ประมาณสัก20 ปีแล้ว 우울증에 걸려 있는 거예요. แต่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นโรคซึมเศร้าครับ 그래서 제가 왜 우울증을 어떻게 걸리게 됐습니까? ผมก็ถามผู้หญิงคนนั้นว่าเป็นโรคซึมเศร้าเพราะอะไรเหรอค 뭐가 รับ 걱정이 그렇게 많습니까? กังวลเรื่องอะไรเยอะแยะครับ 자기는 결혼할 때 결혼하기 전에 진짜 자기 애인이 있었대요. เขาก็อธิบายบอกว่าก่อนที่เขาจะแต่งงานเนี่ยเขามีแฟนคนหนึ่ง 근데 어떻게 하여튼 지금 있는 남편하고 결혼을 했다는 거죠. แต่ว่ามาแต่งงานกับผู้ชายคนที่เป็นสามีตอน 아, 그때 นี้ 그 애인하고 결혼을 해야 되는데 เขาก็คิดตอนนี้ว่า
น่าจะแต่ง 왜 งานกับ 내가 แฟ 이 นคนนั้น 사람하고 결혼을 해? ทำไมฉันมาแต่งงานกับผู้ชายคนนี้นะ 아니 그러면 결혼을 하지 말든지. ผมก็เลยอ้าวแล้วทำไมไม่ 아니 그 ไม่ 애인하고 결혼을 하든지. ทำไมไม่แต่งงานกับผู้ชายคนนั้นตั้งแต่แรก 아니 20년을 살았는데 แล้วนี่อยู่กับสามีคนนี้มา 20 ปี 그리고 แล้ 지금 ว 아들 딸이 다 있어. 지금 나 아들이 대학교 다닌대요. เขาก็มีลูกชายซึ่งเรียนอยู่มหาวิทยาลัยครับ 근데 뭐라고 하냐면 แล้วผู้หญิงท่านนั้นก็บอกว่า 남편하고 사는 지겹고요. เขารู้สึกเบื่อกับการอยู่กับสามี 어느 날 페이스북에 แล้วมาวันหนึ่งเนี่ยเขาเปิด Facebook 옛날 애인이 사진이 올라온 거예요. แล้วก็ปรากฏว่ามีรูปของแฟนคนเก่าเนี่ยอยู่ในนั้น 애들도 다 컸겠다 뭐. เขาก็คิดเอ๊ะลูกเราก็โตแล้ว 누가 이제 뭐 내가 그 옛날 애인 한번 만난다고 해서 뭐 문제가 되겠나. ก็นานแล้วก็แค่เจอคนนี้คนเก่าแค่เจอกันก็ไม่มีอะไร 괜찮아. ก็ไม่เป็นไรหรอก 그 생각을 따라서 ก็มีความคิดอย่างนี้ 연락을 해가지고 แล้วก็เลยเริ่มติดต่อหาแฟนเก่าคนนั้นในนั้น 요새 만나는 거예요. แล้วก็เริ่มเจอกันเรื่อย 뭐 이게 만나는 게 뭐가 큰 문제가 되겠나. ๆเขาก็คิดว่าเจอกันแบบนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอก 에이 외로우니까 커피 한 잔 마시면 되는 거 아니야. ก็คิดว่ารู้สึกเหงาก็แค่ไปนั่งกินกาแฟด้วยกันเอง 처음에 그런 생각으로 ตอน 시작했는데 แรกก็เริ่มมาด้วยความคิดแค่นี้ครับ 요새는 자주 만나는 거예요. แต่ตอนนี้เขาบอกว่าเจอกันบ่อย 그러면서 어떤 생각에 또 잡히냐면 แล้วก็มีความคิดว่า 야, 이걸 남편이 알으면 남편이 나 죽일 거 아니야. ถ้าสามีรู้ล่ะสามีจะฆ่าเราไหมเนี่ย 우리 아들이 알면 어떻게 되겠나. ถ้าลูกรู้ขึ้นมาจะทำยังไง 그 생각에 빠져가지고 เขาก็เริ่มมาจมกับความคิดแบบนี้อีก 이제 잠을 못 자는 거예요. ทีนี้เขาเริ่มนอนไม่หลับ 아니 20년이 지났는데 เป็นเรื่องที่ผ่านมา 20 ปีแล้ว 옛날 그 뭐 애인이 뭐 사진이 보인다면 그냥 그 생각을 버리면 될 텐데 คือไปเจอแฟนเก่าใน Facebook ก็แค่ผ่านๆไปเฉยๆก็ได้ 근데 그 마음을 못 꺾는 거예요. แต่เขารู้สึกห้ามใจนั้นไม่ได้ 또 두려운 마음 그때 당신은 처음 연락할 때는 두려운 마음도 없는 และแน่นอน 거예요. ว่าตอนแรกที่เริ่มติดต่อเนี่ยก็ไม่ได้มีความกลัวอะไร 그런 자기 어떤 것을 모든 걸 자기가 혼자 결정하잖아요. เขาก็ตัดสินไปอย่างนั้นเองทุกอย่างตามใจ 남편한테 물어봅니까? ไม่ได้ไปถามสามี 아내라면 남편에게 그런 것도 물어봐야 되는데 ถ้าเป็นภรรยาก็อาจจะไปถามสามีใช่ไหมครับ 남편한테 뭐 물어볼 것도 แต่เขา 없죠. รู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องถามอะไรใคร 그래서 자기 하고 싶은 대로 연락을 แล้วเขาก็ 해가지고 เริ่มติดต่อไปครับตาม 지금은 우울증이 너무 심해가지고 ซึ่งตอนนี้ก็เป็นโรคซึมเศร้าหนักมาก 잠을 못 자요. แล้วก็นอนไม่ได้ครับ 수면제 안 먹으면 잠을 못 잔다는 겁니다. เขาถ้าไม่กินยานอนหลับก็หลับไม่ได้เลย 왜 그런 생각 속에 계속 빠져갑니까? ทำไมจึงจมลงในความคิดแบบนี้เรื่อยๆครับ 야 나는 이제 결혼했어. โอ้ฉันน่ะแต่งงานแล้ว 이 남편이 나를 사랑하는 사람이야. สามีคนนี้คือคนที่รักฉัน 근데 그 말을 그 생각을 믿기 싫은 거예요. แต่ว่าคนไม่อยากจะเชื่อความคิดเชื่อคำนั้นครับ 에이 그래도 옛날 남편이 그 애인이 더 멋있었어. ก็อ๋อสามีคนผู้ชายคนนั้นคนเก่าเนี่ยหล่อมากเลย 그 애인을 만나면 더 나를 사랑할 ถ้า 거야. หากว่าฉันไปหาผู้ชายคนนั้นผู้ชายคนนั้นน่ะรักฉันแน่ 그 생각을 자꾸 ๆก็ 받아들이니까. รับความคิดเรื่อยๆครับ 그래서 또 연락하고 또 만나고. ก็ทำให้ติดต่อเรื่อยๆ พบกันเรื่อย 자 그러다 보니까 이제 잠도 못 자요. ๆ แล้วก็ทำให้เริ่มหลับไม่ได้ 잠도 못 자고 병들으면 พอนอนไม่ได้แล้วก็เริ่มเป็นโรค 뭐 그 옛날 애인하고 계속 사랑을 나눌 수가 แล้ว 있겠습니까? ยังไงล่ะครับ แล้วจะไปคบหาแฟนเก่าแล้วมีความรักร่วมกันอย่างนี้ยเหรอครับ 그렇게 하지도 못해요. สุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้ 근데 생각을 자꾸 받아들이다 แต่ 보니까 รับความคิดเรื่อยๆเรื่อย 그렇게 어둠 속에 살아가는 사람들을 종종 ๆ 만납니다. ผมก็เจอคนเหล่านี้เรื่อยๆครับคนที่จมอยู่ในความมืด 자 하여튼 사람들은 자기가 주인이 돼가지고 인생을 지금 노를 저어가고 있는 거죠. คนเราเนี่ยเขาก็พยายามที่จะพายเรือในชีวิตแบบนั้นไปเรื่ 지금 อย 예수님의 제자들도 ๆเหมือนเราสาวกของพระเยซู 예수님에게 부탁하고 싶지 않아요. พวกเขาก็ไม่ได้ขอร้องไม่ได้ขอความช่วยเหลือ 이 노 나 저을 수가 없어요.
ผมพายเรือไม่ได้ครับ 가다가 풍랑이 일어날 건데 เดี๋ยวพายไปแล้วเจอคลื่นลม 내가 พา 어떻게 ยุ 풍랑을 잔잔케 แล้วผมจะ 하겠습니까? ทำให้คลื่นนี้สงบได้ยังไงครับ 난 그럴 만한 능력이 ผมไม่ได้มี 없습니다. กำลังพอ 이런 마음으로 예수님 앞에 있어야 되는데 แทนที่จะมาหาพระเยซูได้ใจแบบนั้น 에이 예수님 괜찮아요. 예수님 주무셔도 괜찮아요. แต่คิดว่าไม่เป็นไรพระเยซูนอนไปเถอะ 내가 노를 저을게요. เดี๋ยวผมข้ามเดี๋ยวพายเรือข้ามไปอีก 그것처럼 인생은 그래요. ชีวิตคนเราก็มักจะเป็นอย่างนี้ 하나님이 진짜 뭐 내 인생 책임져 พระ 주시겠나? เจ้าอะไรพระเจ้าจะมาดูแลมารับ 안 ผิดชอบอะไร 책임져도 ไม่ต้องมา 괜찮아. ยุ่งกับชีวิตฉันหรอก 내가 돈 있잖아. เราก็มีเงินของเรา 나 얼굴 เรา 예쁘잖아. ก็สวยของ 나 เรา 좋은 직장 있잖아. เราก็มีหน้าที่การงานที่ดี 그러면서 자기가 주인이 돼가지고 인생을 걸어가고 คนมาก 있습니다. มายก็จะเดินไปในชีวิตแบบนั้นโดยที่คิดว่าเราเป็นเจ้าของ 자 어느 날 예수님이 여러분에게 말을 한다고 해봅시다. สมมติว่าวันนี้พระเยซูจะพูดอะไรกับคุณ 야 너 가난해? เธอขัดสนเหรอ 걱정하지 마라. ก็ไม่ต้องกังวล 너 못생겼어? เธอคิดว่าหน้าตาไม่ดีเหรอ 걱정하지 마. ก็ไม่เห็นต้องกังวลเลย 근데 우리는 걱정하지 말라는 말이 แต่ 믿어집니까? เราจะเชื่ออย่างนั้นไหมครับ 가난한 거 ไม่ว่าจะเป็นความยากจนที่เข้ามา 예수님이 나한테 걱정하지 말라고 แล้ว 한다면 พอพระเยซูบอกไม่ต้องกังวล 예수님이 내 인생을 책임져 줄 거야. อ๋อแปลว่าพระเยซูจะรับผิดชอบให้นะ 그 마음이 듭니까? เรามีใจอย่างนั้นหรือเปล่า 그런 마음 별로 안 듣고 เราก็จะไม่มีใจแบบนั้น 예수님이 진짜 내 인생을 어떻게 책임져 เรา 줄 ก็จะคิดว่าเอ๊ะพระเยซูจะมาช่วยอะไรชีวิตเราได้ 그래도 돈이 있어야지. อย่างน้อยเราต้องมีเงินสิ 자기가 돈을 열심히 벌어야 แล้ว 됩니다. คนก็จะรู้สึกว่าต้องหาเงินให้ได้เยอะ 많은 사람들은 예수님이 말씀하는 말을 믿지를 ๆ 못합니다. คนมากมายจะเชื่อในสิ่งที่พระเยซูพูดกันไม่ได้ 자, 근데 여기 성경에서 말하는 것은 สิ่งที่บอกในพระคัมภีร์ตรงนี้ก็คือ 하여튼 제자들이 배를 노를 저어다 가다가 큰 풍랑을 만난 거죠. เราสาวกเหล่านี้เขาก็พายเรือไปเรื่อยๆ แล้วเจอคลื่นลมพายุครับ 이제 거의 이제 배가 깨어질 상황이 되니까 แล้วเมื่อถึงจุดที่เรือกำลังจะแตกจะอับปางอยู่แล้ว 그때 제자들이 예수님을 깨웠어요. ตอนนั้นครับที่พวกเราสาวกก็เริ่มไปปลุกพระเยซูกัน 예수님이 일어나셔가지고 แล้วพระเยซูก็ลุกขึ้นมา 바다야 잔잔해라 그랬어요. แล้วก็ตรัดบอกว่าจงสงบเถิด 야 바람아 잠자네. คือลมพายุจงสงบเถิด 그러니까 큰 그 바다가요 잔잔해지는 거예요. เมื่อตรัดบอกเช่นนั้นแล้วทะเลนั้นก็สงบครับ 그 많은 바람이 부는 것도 잔잔해졌어요. ลมพายุมากมายที่พัดอยู่ตอนนั้นก็สงบลง 그때 제자들이 뭐라고 했다고요? ตอนนั้นเหล่าสาวกพูดว่าอย่างไงนะครับ 이분이 누구시길래 바다를 잔잔케 ท่าน 하나? เป็นผู้ใดหนอทำให้ทะเลนั้นสงบได้ 그러니까 이 제자들은 예수님이 얼마나 크신 분인지를 몰랐는 거죠. เราสาวกเหล่านี้เขาก็ไม่ได้รู้ว่าพระเยซูใหญ่โตขนาดนั้น 자, 지금 제가 여기서 얘기하고 싶은 건 ที่ 뭐냐면 ผมอยากจะบอกจากตรงนี้ก็คือ 큰 바다도 แม้กระทั่งทะเลใหญ่ 예수님 말씀하시니까 เมื่อพระเยซูตรัสบอก 순종했어요. ก็ยังเชื่อฟังครับ 근데 แต่ว่า 우리 인간은 มนุษย์เราเนี่ยครับ 예수님 말씀하시면 เมื่อพระเยซูบอกอะไร 순종이 됩니까? เราเชื่อฟังได้ไหมครับ 암에 걸렸어요. สมมุติว่าเป็นโรคมะเร็งเนี่ยครับ 걱정하지 마. แล้วพระเยซูบอกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวล 그렇게 예수님 말씀하시면 เมื่อพระเยซูตรัสบอกเช่นนี้ 우리가 걱정을 안 합니까? แล้วเราไม่กังวลกันหรอกครับ 왜 우리는 말씀을 자주 듣고 있으면서도 왜 매일 걱정 속에 삽니까? ทำไมหลายครั้งเราทั้งที่เราฟังพระคำกันเนี่ยเราก็ยังใช้ชีวิตอยู่ในความกลัวความกังวลกัน 왜 두려움 속에 세상을 살아야 ทำไมต้องใช้ชีวิตใน 됩니까? ความกลัวแบบนั้นกันล่ะครับ 예수님이 너 가난한 거 걱정하지 마라. พระเยซูบอกว่าไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลเรื่องว่าเธอยากจน 너 นะ 못생긴 거 걱정하지 เธอจะห 마. น้าตาไม่ดีก็ไม่เห็นต้องกังวลเลย 못생긴 거 걱정하지 말라고 그 말씀을 믿는다면 ถ้าหากว่าเราเชื่อตามที่พระเยซูบอกอย่างนั้น 화장품이 그렇게 많이 안 팔릴 텐데. ก็คงไม่จำเป็นต้องซื้อ
ซื้อขายเครื่องสำอางกันมากมายใช่ไหมครับ 성형 수술을 하는 데가 많이 안 생겨질 텐데. แล้วก็คงไม่มีที่ที่จะต้องทำสัญญกรรมใช่ไหมครับ 요새 한국 대학생들은 방학 때 되면 다른 거 하는 거 안 하고 ถ้าเป็นยุคนี้เนี่ยนะครับนักศึกษาชาวเกาหลีเนี่ยตอนปิดเทอมเขาจะทำอะไรรู้ไหมครับ 성형 수술만 해요. เขาจะไปทำสัญญกรรมกัน 야, 그게 얼마나 지금 많아지는지요. เยอะขึ้นทุกวันครับ 왜 사람들이 자꾸 성형 수술을 합니까? คนก็จะไปทำสัญญกรรมกันเรื่อยๆครับ 야, 이 내 얼굴 이렇게 생겨가지고 어떤 남자가 날 사랑하겠나? คนก็จะกลัวครับเพราะอะไรครับว่าโอ้ยเราหน้าตาแบบนี้จะมีคนรักไหมนะ จะมีผู้ชายชอบเราไหมนะ 자꾸 성형 수술을 하면 사랑할 사람이 많아질 것 같은데. คนก็จะชอบคิดว่าถ้าหากว่าเราทำสัญญกรรมแบบนี้เนี่ยคนที่รักเราคนที่ชอบเราน่าจะมีมากขึ้น 근데 그렇게 안 돼요. แต่มันไม่เป็นอย่างนั้นครับ 세상이 그렇게 안 된다고요. โลกของเรามันไม่เป็นอย่างนั้น 사람들이 너 못생기고 걱정하지 말아라. เมื่อคนบอกว่าไม่ต้องกังวลหรอกเรื่องหน้าตา 너 뚱뚱한 거 걱정하지 마. โอ้ยอ้วนแบบไม่ต้องกังวลหรอก 그렇게 말씀을 하시면 ถ้าหากว่าพอพูดบอกอย่างนี้ 우리도 잔잔해져야 되는데. ใจของเราน่าจะสงบ 아니 큰 바다도 큰 풍랑이 일어났다가 예수님이 잔잔해라 그러니까 잔잔해지는데. ขนาดขึ้นลมพายุรุนแรงมากเมื่อพระเยซูตรัสบอกว่าสงบเถิดก็สงบ 근데 왜 우리 แต่ 마음은 ถ้าเป็นใจของพวกเรา 말씀을 들어도 ถึงแม้เราจะฟังพระค 왜 ำ 잔잔하지 않습니까? แต่ทำไมมันไม่สงบ 왜 근심 걱정 두려움이 우리 마음에 แต่ทำ 가득합니까? ไมจึงยังคงมีความกังวลหรือความกลัวกันอยู่ล่ะครับ 왜 그런다고요? เป็นเพราะอะไรครับ 우리 인간이 너무 커져 있습니다. เพราะมนุษย์เราเนี่ยมันใหญ่เราใหญ่โตกันมากเลยนั่นเอง 쏟고 있는 거죠. เรากำลังโดนหลอกครับ 우리 인간은 하나님 앞에 티끌과 같은 ทั้ง 존재인데 นั้นที่มนุษย์เราเป็นเพียงแค่ผงคลีดินต่อหน้าพระเจ้า 바다하고 티끌하고 뭐가 큽니까? ทะเลกับผงคลีดินอะไรมันจะดีกว่ากันใหญ่กว่ากันครับ 큰 바다도 예수님 말씀 앞에 순종하는데 ทะเลอันกว้างใหญ่นั้นก็ยังต้องยอมเชื่อฟังพระเยซู 티끌 같은 인간이 มนุษย์เราซึ่งเป็นเพียงแค่ผง 말씀을 순종을 하지 않는다는 것은 แต่ไม่ฟังไม่เชื่อ 왜 그럽니까? เป็นเพราะอะไรครับ 그게 얼마나 더럽고 악한지를 깨닫는 사람이 없습니다. คนก็ไม่รู้ว่านั่นแหละที่มนุษย์เราชั่วร้ายและสกปรก 많은 사람들이 왜 자기 생각대로 삽니까? คนมากมายใช้ชีวิตไปตามความคิดกัน 사실은 하나님 앞에 우리 모든 인간은 티끌에 불과해요. ที่จริงแล้วมนุษย์เราทุกคนเนี่ยเป็นเพียงแค่ผงคลีดินต่อหน้าพระ 근데 เจ้า 사단은 우리 인간을 속였어요. มารซาตานชอบหลอกคนเราครับ 넌 티끌이 아니야. เฮ้ยเธออะไม่ใช่ผงคลี 넌 ดิน 하나님과 같아. เธอเนี่ยเป็นเหมือนพระเจ้าเลย 넌 할 수 있는 모든 거 네 능력으로 네 지혜로 할 수 เธ 있잖아. อก็ทำได้ด้วยกำลังของเธอด้วยสติปัญญาเธอเนี่ยเป็นคนที่ทำทุกอย่างได้ 사단이 우리를 크게 만들어 놨습니다. มารซาตานทำให้เราดูใหญ่โตมาก 사실은 티끌인데 ทั้งที่จริงๆแล้วเป็นเพียงแค่ผงคลีดิน 바다보다도 큰 것처럼 생각을 한 แต่ 거예요. คิดเหมือนกับว่าเรากว้างมากใหญ่มากๆยิ่งกว่าทะเล 우리 인간의 마음이 무슨 바다처럼 넓어요? ใจของมนุษย์เรามันกว้างเหรอครับกว้างเท่า 다른 ทะเล 사람을 용서할 수 있어요? เราจะให้อภัยคนอื่นมาก 다른 มาย 사람을 사랑할 수 และรัก 있어요? คนอื่นอย่างนั้นเหรอครับ 자기가 무슨 그런 사람이 된 แต่ 것처럼 ทำเหมือนว่าเราเป็นคนอย่างนั้น 세상을 그렇게 살아가고 있습니다. แล้วเราก็คิดว่าจะใช้ชีวิตอย่างนั้น 우리 인간이 자신의 모습을 잊어버렸습니다. มนุษย์เรานั้นได้ลืมตัวตนของตัวเองไป 내가 티끌이라고 믿는다면 ถ้ารู้ว่าตัวเองเป็นเพียงแค่ผงคลีดิน 하나님이 말씀하신 대로 내 삶에 하나님의 말씀이 내 속에 이루어질 것입니다. สิ่งที่พระเจ้าตรัสบอกเนี่ยก็คงจะสำเร็จและเกิดขึ้นในใจเรา 그러나 많은 사람들이 왜 하나님 말씀을 거역합니까? แต่คนมากมายต่อต้านไม่ฟังเสียงของพระเจ้าครับ 자기 생각이 옳고 เนื่องจากความคิดของตัวเอง 자기가 커져 있는 และตัว 거라요. เขาเองใหญ่โตมากเลยครับ 베드로의 이 제자들의 마음이에요. ใจของเหล่าสาวกตอนนั้น 예수님은 주무셔도 괜찮아. คือคิดว่าพระเยซูนอนไปก็ 예수님 ได้ 안 도와줘도 พ 괜찮아. ระเยซูไม่ต้องช่วยอะไรเรา 난 ทำได้ 이거 잘해요. เราเก่งอยู่แล้ว 그 생각을 믿고 ก็ 가다가 เชื่อความคิดแบบนี้แล้วไปเรื่อย 큰 풍랑이 ๆ จน 일어나서 สุดท้ายก็เจอคลื่นพายุ 바닷물이 돌아와서 배가 침몰이 되는 것처럼 แล้วสุดท้ายน้ำก็เข้ามาในเรือเรื่อยๆครับจนจะจมแล้ว 우리 인생이 ชีวิตขอ 그렇습니다. งคนเราก็จะเป็นอย่างนั้นเรื่อยๆครับ
사람이 자기 능력을 믿고 삽니다. คนเราไม่ใช้ชีวิตตามกำลังของตัวเอง 돈만 믿고 삽니다. ใช้ชีวิตโดยที่ตามเชื่อในเงิน 돈이 있으면 모든 거 다 해결될 거라고 แล้วก็ 생각합니다. คิดว่าถ้ามีเงินแบบนี้เดี๋ยวจะแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้ 그래서 돈만 믿고 세상을 살다가 แล้วก็จะใช้ชีวิตโดยที่เชื่อในเงินแบบนั้นในโลกไปเรื่อย 결국에는 배가 침몰이 되는 것도 인생이 멸망으로 가고 ๆ 있습니다. แต่สุดท้ายชีวิตของเขาไปสู่ความพินาศเหมือนที่เรือลำนั้นก็ต้องจมครับ 진짜 지혜로운 사람들은 ถ้าเป็นคนที่มีสติปัญญาจริง 뭘 ๆ 깨닫겠습니까? เขาจะตระหนักรู้ว่า 내가 나를 믿고 사는 이거 อ๋อที่เราใช้ชีวิตโดยเชื่อเรามาแบบนี้ 성경에서 그렇게 기록됐습니다. อ๋อเหมือนที่พระคัมภีร์บอกนี่ 에레미야 17장 5절 เยเรมีบทที่17ข้อที่5บอกว่า 사람이 자기를 믿고 사람을 의지하고 혈육으로 권력을 삼고 마음이 여호와께 떠난 그 사람 บุคคลที่วางใจในมนุษย์และให้เนื้อหนังเป็นมือของเขาและใจของเขาหันเสียออกจากพระเจ้า 그 เป็นที่ 사람은 แช่งสาป 저주예요. เขาบอกว่าเป็นที่แช่งสาป 근데 이걸 사람들이 믿습니까? แต่คนเชื่อไหมครับ 나를 믿고 사는 거 การที่เราใช้ชีวิตโดยที่เชื่อในเราเอง 혈육으로 권력을 삼는 이거 ที่เรากำลังเอาเนื้อหนังเอากำลังของเรามาเป็นกำ 그러면 มา 하나님을 떠났잖아요. แล้วสุดท้ายหันออกจากพระเจ้า 왜 제자들이 그날 노를 저어 갑니까? เราสาวกเหล่านั้นพยายามพายเรือตอนนั้นเพราะอะไรครับ 우리는 배를 잘 저어 เพราะ 봤어. เขาก็คิดว่าเราพายเรือกันเก่งอยู่แล้ว 자기 힘과 능력을 믿고 เขาก็เชื่อในกำลังและความสามารถ 바다를 ของเขา 건널 수 있다고 คิดว่า 생각해요. จะสามารถข้ามทะเลนั้นไปได้ 우리 인간이 그렇잖아요. คนเรามักจะคิดอย่างนั้น 돈만 있으면 되지 뭐. อ๋อเดี๋ยวมีเงิน 나 ก็ได้ 능력 있잖아. เรามีกำลัง 그리고 마음에서 하나님을 떠난 이거 แล้วก็ออกจากพระเจ้าไปครับ 이게 얼마나 무서운 건가? ไม่รู้ว่านี่เป็นสิ่งที่น่ากลัวขนาดไหน 무서워하지 않는다는 คน 거예요. ก็จะไม่กลัวกันครับ 자, 처음에 제가 예를 들었죠. ตอนแรกผมได้บอกว่า 제 손자가 내 페이스 아이패드를 가지고 가면요 ตอนที่หลานผมได้ถือ iPad ไป 두렵습니다. ผมก็มีความกลัว 이러다가 야가 게임 중독이 안 แบบ 되겠네. นี้เขาจะติดหรือเปล่า 근데 손자는 별로 두려워하지 않아요. แต่หลานคนนั้นเขาก็ไม่ได้กลัวครับ 손자가 나보다 지혜롭습니까? เขาเป็นเพราะว่าเขาอะไรครับเขามีสติปัญญามากกว่าผมหรือเปล่า 지혜롭지도 않으면서 สติเขาก็ไม่ได้มีสติปัญญา 두려워하지도 않아요. เขาก็ไม่ได้กลัวอะไร 돈을 의지하고 세상을 사는 거. ใช้ชีวิตโดยที่พึ่งพาเงินพึ่ง 내 พาโลก 능력을 นี้ 믿고 세상을 사는 거. ใช้ชีวิตโดยพึ่งพากำลังความสามารถ 두렵습니까? กลัวหรือเปล่าครับ 사람들이 두려워하지 않아요. คนก็ไม่กลัวครับ 왜요? 돈이 나를 행복하게 해줄 거라고 เพราะคน 믿으니까 มักจะคิดว่าเงินนี้จะทำให้เรามีความสุข 결국에는 그것이 바닷물을 그 배에 막 들어오게 하는 แต่สุดท้าย 거잖아요. ก็นำเอาน้ำทะเลเข้ามาในเรือเรื่อย 욕망을 자꾸 불러 일으키는 ๆเรานำ 거라요. เอาความโลภตัณหานั้นเข้ามาในชีวิต 그럼 เรา 내 มาก 마음에 ขึ้นเรื่ 욕망이 อย 가득해버리고 음탕한 마음이 ๆ 가득해버리니까 แล้วเมื่อใจของเราเต็มไปด้วยตัณหาเต็มไปด้วยความโลภเหล่านั้น 말씀 듣기 싫은 거라. เราก็ไม่อยากที่จะฟังพระคำครับ 말씀이 싫어요. ก็ไม่อยากที่จะฟัง 그래 계속 그 속에 빠져서 살아가는데 แล้วคนก็จะใช้ชีวิตโดยที่จมในความคิดนั้นไปเรื่อย 내가 내 욕망만 채우는 사람이구나. ๆเพราะเราเป็นคนที่พยายามเติมเต็มความโลภตัณหาของเรา 내가 너무 커져 있는 거예요. แล้วเราเองก็ใหญ่โตมาก 마음을 꺾으려고 하지도 않아요. จนไม่ได้คิดที่จะหักห้ามใจด้วยซ้ 뭐 이렇게 사는 게 뭐가 ำ 잘못됐어? เราใช้ชีวิตแบบนี้ผิดตรงไหน 뭐 ล่ะ 게임 한 번 하는 거 뭐 이게 무슨 그냥 게임. 큰 위험한 ไม่เห็นจะ 일이야. เป็นไรเลยไม่ได้อันตรายนี่ 자기가 모든 걸 결정할 만큼 힘이 돼 있습니다. คนก็จะมีกำลังที่จะตัดสินแบบนั้นครับ 자, 자기가 그만큼 커져 있습니다. คือตัวเขาเองใหญ่โตขึ้นมาก 예수님보다도 커져 있어. ๆและใหญ่โตมากกว่าพระเยซู 바다보다도 더 커져 ใหญ่ 있어. โตมากยิ่งกว่าทะเลนั้น 지금 속고 사는 거죠. คนเราโดนหลอกครับ 내가 지금 누구야? เราเป็นใครกันแน่ 하나님 말씀을 의심할 수 있을 만큼 커져 있는 거예요. เรากำลังใหญ่โตมากครับใหญ่โตจนสามารถที่จะปฏิเสธและสงสัยในคำของพระเจ้า 야, 이런 생각에 더 빠져 ถ้า 들어가면 ว่าเราจมลงไปในความคิดแบบนั้นเรื่อย 내가 여기서 ๆสุดท้าย 죽겠구나. ฉันต้องตายตรงนี้แน่ๆเลย 그 마음이 드는 사람들은 สำหรับคนที่มีใจแบบนี้
예수님을 깨울 겁니다. ก็จะปลุกพระเยซูขึ้นมาครับ 근데 왜 우리가 예수님을 지금도 안 깨우고 세상을 ทำ 삽니까? ไมจนถึงตอนนี้เราก็ยังไม่ยอมปลุกพระเยซูยังคงใช้ชีวิตกันไปแบบนี้เรื่อย 내 마음대로 사는 게 좋은 ๆเพราะเรา 거예요. รู้สึกว่าใช้ชีวิตตามใจเราแบบนี้ดี 게임하고 뭐 간음하고 세상을 사는 จะ 거 เล่นเกมจะเรื่องประเวณีจะทำอะไรก็ตาม 뭐 ในโล 이게 กนี้ 잘못됐습니까? 나머지 기봐, 네, 세상의 네, 사람들 다 네. 이렇게 사는 거 ก็ 아닙니까? คนอื่นๆบนโลกนี้เขาก็ใช้ชีวิตแบบนี้กันทั้งนั้น 그 생각에 빠져서 จมกับความคิดนั้นครับ 그냥 사단의 종이 된 거죠. แล้วก็เป็นเพียงทาสของมารเท่านั้นเอง 미쳐서 세상을 사는 거죠. ก็จะใช้ชีวิตกันโดยที่บ้าอยู่ในโลกนี้ครับ 진짜 지혜로운 사람은 ถ้าเป็นคนที่มีสติปัญญาจริง 내가 이렇게 살다가 ๆ ก็จะคิดว่าอ๋อเราใช้ชีวิตไปแบบนี้ 결국 내가 망하겠구나. สุดท้ายเราจะต้องล้มละลายต้อง 내가 พินาศ 저주를 แน่ 받을 수밖에 สุดท้าย 없다. ฉันจะต้องถูกสาปแช่งแน่ 멸망이 마음에 온 사람, ๆสำหรับคนที่ความพินาศได้เข้ามาถึงใจ 그 사람은 예수님을 깨울 คนนั้น 겁니다. ก็จะปลุกพระเยซูขึ้นมา 근데 많은 사람들이 คนมากมาย 예수님을 안 깨우는 거라. เขาไม่ยอมปลุกพระเยซูขึ้นมา 예수님을 깨우면 다 자기 꼭 마음대로 예수. 못 하잖아요. กลัวว่าจะทำอะไรตามใจชอบไม่ได้ 그래서 예수님 계속 주무십시오. จึงปล่อยให้พระเยซูนอนไปแบบนั้นเรื่อย 그래 내 하고 싶은 대로 세상을 살 ๆอ๋อฉันจะ 겁니다. ใช้ชีวิตตามใจฉัน 예수님 간섭하지 พระเยซู 마십시오. ไม่ต้องมายุ่งหรอก 그래서 교회 와서도 제일 싫어하는 게 뭡니까? เพราะฉะนั้นถึงแม้เราจะมาโบสถ์แต่สิ่งที่เราไม่ชอบมากเลยคืออะไรครับ 책망받는 거. การที่เราถูกตักเตือนครับ 무척 싫은 거예요. เราไม่ชอบมากครับ 왜요? เนื่องจากอะไรครับ 내 마음대로 세상을 살고 싶어가지고. เราอยากจะใช้ชีวิตตามใจเรา 자, 그러나 진짜 지혜로운 사람은 แต่ถ้าเป็นคนที่มีสติปัญญาจริง 이렇게 살다가 내가 죽겠구나. ๆ ก็จะรู้ว่าเราใช้ชีวิตไปแบบนี้เราสุด 마치 ท้ายตายแน่ 자 노마서를 하나 더 ๆ 보겠습니다. เหมือนที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์โรมครับ 노마서 7장을 먼저. ในพระคัมภีร์โรมบทที่ 7 นะครับ 19절 18절부터 ข้อที่ 읽겠습니다. 18 เป็นต้นไปนะครับ 읽겠습니다. จะอ่านนะครับ ด้วยว่าในตัวข้าพเจ้าคือในตัวของข้าพเจ้าไม่มีความดีประการใดอยู่เลย เพราะว่าเจตนาดีข้าพเจ้าก็มีอยู่ แต่ซึ่งจะกระทำการดีนั้นข้าพเจ้าหาได้กระทำไม่ 19절도 읽겠습니다. จะอ่านข้อที่ 19 ด้วยนะครับ ด้วยว่าการดีนั้นซึ่งข้าพเจ้าปรารถนาทำข้าพเจ้าไม่ได้กระทำแต่การชั่วซึ่งข้าพเจ้าไม่ได้ปรารถนาทำข้าพเจ้ายังทำอยู่ 20절 ข้อที่ 20 นะครับ ถ้าแม้ข้าพเจ้ายังทำสิ่งซึ่งข้าพเจ้าไม่ปรารถนาจะทำก็ไม่ใช่ตัวข้าพเจ้าเป็นผู้กระทำแต่บาปซึ่งอยู่ในตัวข้าพเจ้านั่นเองเป็นผู้กระทำ 내가 지금 하고 싶어 하는 모든 거 สิ่งที่เรากำลังอยากจะทำกันเยอะแยะครับ 내가 하는 게 아니고 แต่กลับเป็นว่าไม่ใช่เราที่ทำอย่างนั้น 죄가 나를 끌고 ปัญ 가는구나. หาก็คือบาปมันชอบลากเรา 나는 ไป 죄의 종이구나. แล้วเราเนี่ยก็เป็นทาสของบาปอยู่อย่างนั้น 결국에 나는 어떻게 되나? สุดท้ายแล้วเราเป็นยังไงกันครับ 멸망을 당할 거야. เราก็จะพินาศไปอย่างนั้น 자, 24절은 뭐라고 그랬습니까? ข้อที่ 24 บอกว่ายังไงนะครับ 오라 나는 곤고한 사람이로다. โอ้ยข้าพเจ้าเป็นคนน่าสมเพชอะไรเช่นนี้ 여기서 누가 나를 건져내랴? ใครจะช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากร่างกายนี้ซึ่งเป็นของความตายได้ 자, 이런 마음의 어떤 그 호소, 이런 막 그 고통, 그걸 느끼면서 하나님 앞에 나가는 사람, คนที่สามารถร้องคือรู้สึกทุกข์ทรมานรู้สึกทุกข์ใจกับสิ่งนั้นแล้วร้องตะโกนออกไปหาพระเจ้าได้ 내가 계속 내 원하는 대로 살아가는데 อ๋อเราใช้ชีวิตมาตามความต้องการแบบเนี้ย 결국에는 이러다가 내가 영원한 멸망을 แต่สุดท้ายแล้ 당하겠구나. วเราไปทางนี้เรื่อยๆ เราก็จะต้องพินาศ 여기서 내가 이 공고한 마음 어떻게 내가 벗어나나? เราจะหลุดพ้นจากความว่างเปล่าตรงนี้ยังไง 이 사망의 매고서 누가 나를 건져내 ใครจะช่วยเรา 줄까? จากร่างกายนี้ซึ่งเป็นของความตายได้ล่ะ 이것에서 건져줄 분은 예수님밖에 없어요. คนที่จะช่วยจากตรงนี้ได้มีเพียงแค่พระเยซูครับ 지금까지는 왜 예수님을 찾지 않았어요? ที่ผ่านมาทำไมไม่ได้หาพระเยซูล่ะครับ 자기가 커져 있고 เ
เพราะว่าตัวเองใหญ่ครับ 예수님은 작아져 있는 ส่วนพระ 거라. เยซูนั้นเล็กน้อยครับ 예수님이 자기를 거기서 건져내줄 분으로 생각하지도 않았죠. ก็ไม่ได้คิดว่าพระเยซูคือคนที่จะช่วยเขาจากตรงนั้นได้ 그러나 거기서 건져내줄 분은 예수님밖에 แต่ที่ 없어요. จริงแล้วคนที่จะช่วยเขาจากตรงนั้นได้มีเพียงแค่พระเยซูเท่านั้นเอง 자, 여러분 마음에 근심, 걱정, 두려움이 커져 있었습니다. คือความกลัวความกังวลความกังวลกระวายก็เต็มอยู่ในใจเรา 왜 그렇습니까? อันนี้เป็นเพราะอะไร 내가 주인이 เพ 돼가지고 ราะเราเป็นเจ้าของเราเอง 그렇게 살아온 결과 ผลจากการใช้ชีวิตมาแบบนี้ครับ 이것이 나를 สุด 죽이는구나. ท้ายแล้วสิ่งนี้มันฆ่าตัว 이게 진짜 악한 거구나. นี่ก็คือสิ่งที่ชั่วร้าย 내가 나를 믿고 사는 ตอน 거, ที่เราใช้ชีวิตโดย 내 ที่เชื่อในเรา 능력을 믿고 사는 ใช้ชีวิตโด 이거, ยที่เชื่อในกำลังความสามารถของเรา 이것만큼 더럽고 악한 것이 어디가 있나? จะมีอะไรที่ชั่วร้ายยิ่งกว่านั้น 자, นี้ 이 แล้วล่ะ 사람은 예수님을 깨울 겁니다. คนคนนั้นที่ได้รู้เนี่ยก็จะได้ไปปลุกพระเย 근데 ซู 많은 사람들은 แต่คนมากมาย 아직 예수님을 깨우려고 하지도 않아요. ก็ไม่ได้คิดที่จะไปปลุกพระเยซูครับ 막 내 욕망대로 살아가는 거. อ๋อเราใช้ชีวิตตามตัณหาของ 이거 เราแบบนี้ 좋아, เพราะ 즐거워. มันก็ดีนะมันสนุก 뭐 ดี 게임 เก 좋지. มก็สนุกมันดีอ่ะ 그래요. 뭐 젊었을 때는 그게 좋겠죠. ใช่ครับตอนหนุ่มสาวคนก็ชอบได้ 계속 게임만 แต่ 해보십시오. สมมุติว่าเราโมวแต่ติดเกมเล่นเกมไปเรื่อย 여러분은 누가 직장을 다닐 수 있겠습니까? 누가 여러분을 꽉 결혼을 하려고 하겠습니까? ๆ แล้วจะทำยังไงต่อครับ แล้วจะทำงานอะไรต่อแล้วจะแต่งงานอยู่ไหนครับ 자, 사람들은 깊이 생각하지 คน 않는다는 เรา 거예요. จะไม่ค่อยคิดอะไรลึกๆครับ 그냥 지금 자기가 원하는 대로 세상을 살고 ก็แค่ใช้ชีวิตไปตามความต้องการณตอนนี้กันเท่านั้นเอง 자, 중요한 것은 예수님이 컸습니까? 여러분이 큽니까? และสิ่งที่สำคัญก็คือพระเยซูใหญ่หรือคุณใหญ่ 근데 지금까지 우리가 커져 있었습니다. ที่ผ่านมาเนี่ยคือเราใหญ่ครับ 그래서 풍랑이 삼킬 것 같은 생각을 하는 거라. จึงคิดว่าอาจจะมีคลื่นลมพายุเข้ามากลืน 내가 커져 있을 때 เมื่อตอนที่เราใหญ่ 풍랑이 나를 삼킬 것 같은 생각을 믿습니다. เราก็จะเชื่อความคิดว่าคลื่นลมพายุนี้มันจะกลืนเรา 그러나 예수님이 커졌다면 แต่ถ้าหากว่าพระเยซูใหญ่โตขึ้น 풍랑이 예수님을 삼킬 수 있어요? คลื่นลมพายุนี้มันจะมากลืนกินพระเยซูได้หรอครับ 어떻게 그게 그렇게 될 수 있습니까? มันจะไปกลืนกินได้ยังไงอะครับ 믿음이라는 건 뭡니까? สิ่งที่เรียกว่าความเชื่อ 아무리 큰 풍랑이라 해도 แม้ว่ามันจะเป็นคลื่นลมพายุที่แรงขนาดไหน 예수님은 못 삼켜. ก็ไม่สามารถกลืนพระเยซูได้ครับ 큰 풍랑이 나를 삼킬 수는 있을지는 คลื่นลม 몰라도 พายุนั้นอาจจะกลืนเราได้ 이 세상에 어떻게 큰 풍랑이 예수님을 삼키겠나? แต่คือคลื่นลมพายุนั้นโลกนี้จะไปกลืนพระเยซูได้ยังไงครับ 제자들이 배에 예수님과 함께 타고 있었지만 เราสาวกเขาก็ขึ้นไปลงเรืออยู่กับพระเยซูลำเดียวกัน 근데 예수님은 주무셨다는 얘기는 뭡니까? แต่พระเยซูทรงบรรทมคือนอนอยู่ที่นั่นครับ 예수님이 함께 하고 있다는 거 믿지 않아요. พวกเขาไม่เชื่อว่าพระเยซูอยู่กับพวกเขาครับ 자기 능력을 믿고 사는 사람들은 คนที่ใช้ชีวิตโดยที่เชื่อในกำลังความสามารถของเขา 예수님이 함께 하는 것 자체도 싫어요. เขาก็จะไม่ชอบแม้กระทั่งพระเยซูจะอยู่ด้วยซ้ 그것은 사단이 주 생각을 따라서 세상을 살기 ำซึ่ง 때문에 นั่นก็คือการใช้ชีวิตไปในโลกนี้ตามความคิดที่มารสถานให้ 그러나 진짜 우리가 예수님을 깨우고 믿는다면 ถ้าหากว่าเราได้เชื่อในพระเยซูแล้วก็ได้ปลุกพระเยซูครับ 예수님과 우리가 함께 있기 때문에 เรากับพระเยซูอยู่ด้วยกัน 큰 풍랑이 우리를 삼킬 수는 없어. ถึงแม้จะมีคลื่นลมพายุใหญ่ขนาดไหนก็ไม่สามารถกลืนได้ครับ 그걸 믿는다면 ถ้าว่าเชื่อแบบนั้น 뭘 걱정하겠습니까? จะไปกังวลเรื่องอะไรครับ 많은 사람들은 이런 하나님을 믿지 않습니다. คนมากมายก็จะไม่เชื่อในพระเจ้า 그냥 형편을 보니까 เมื่อมองจากสถานการณ์แล้ว 저 큰 풍랑이 우리 이 배를 다 침몰시키겠구나. ก็คิดว่าอ๋อคลื่นลมพายุเหล่านี้มันก็จะทำให้เรือของเราต้องอับปางแน่ 왜 그런 생각 속에 빠집니까? ๆทำไมจึงจมลงในความคิดแบบนั้นล่ะครับ 생각만 믿지. เราก็จะเชื่อแต่ความคิด 마음에 예수님이 함께 한다는 걸 믿지를 않은 거예요. ไม่เชื่อว่าพระเยซูเนี่ยก็อยู่ในใจเขาด้วย 자, 그것처럼요. เช่นเดียวกันครับ 자, 제가 이렇게 가만히 인생을 살아오면서 ผมใช้ชีวิตที่ผ่านมาในโลกนี้ 저에게도 이런 염려 두려움이 있을 때가 있었습니다. ผมก็มีช่วงเวลาที่ผมก็มีความกังวลมีความกลัวครับ 제가 이런 간증을 몇 번 했죠. ผมอาจจะเคยให้คำพยานแบบนี้หลายครั้ง 이제 첫째
첫째를 낳고 얼마 안 됐을 때인데 หลังจากที่ลูกผมลูกชายคนโตคนแรกเกิด 그리고 이제 몇 개월이 지났는데 แล้วก็ผ่านไปเรื่อยๆหลายเดือนครับ 제 아내가 여보 큰일 났어. มีวันหนึ่งเนี่ยภรรยาผมก็บอกว่าที่รักเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากเลย 무슨 일이야? เรื่องอะไร 아니 얼마 전에 내가 아파가지고 약을 많이 먹었잖아. คือเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยฉันป่วยแล้วฉันก็กินยาเยอะใช่ไหม 그래 그렇게 약을 먹었지. ก็อ๋อใช่กินยานี่ 근데 뭐 그게 무슨 레오 양아야. 큰 일을 날 일이야. มันมีเรื่องใหญ่ยังไง 아니 나는 둘째 아이를 가진 줄 몰랐지. ภรรยาผมก็บอกฉันไม่รู้ว่ามีเด็กลูกคนที่สองอยู่ในท้อง 아이를 갖고 약을 먹으면 아이가 기형아가 된대. หมอบอกว่าเมื่อกินยาขนาดรุนแรงเมื่อตอนที่เด็กอยู่ในท้องเนี่ยก็จะทำให้เด็กในท้องเนี่ยเป็นพิการ 그걸 너무 잘 믿어. แล้วภรรยาผมก็เชื่ออย่างนั้น 그런 말을 왜 이렇게 잘 믿는지. ไม่รู้เหมือนกันครับว่าคำแบบเนี้ยเราเชื่อกันง่ายเหลือเกิน 여보 어떻게 해야 돼? แล้วเขาก็ถามผมว่าที่รักทำยังไงดี 뭘 어떻게 하기는? ผมก็บอกว่าแล้วจะทำยังไงล่ะ 뭘 어떻게 하자는 거야? ทำยังไงหมายความว่าไง 아니 그 둘째 아이를 지우면 안 돼? เราทำแท้งดีไหม 뭐? ผมก็บอกฮะว่าไงนะ 지운다고? จะทำแท้ง 절대로 안 돼. ผมบอกไม่ได้เด็ดขาด 여보 애가 막 이렇게 손 삐뚤어지고 귀가 막 이렇게 하고 ภรรยาก็เล่าให้ผมฟังว่าถ้าลูกเกิดมา แล้วแขนเบี้ยวหรือปากเบี้ยวหรือเป็นพิ 입도 การ 막 น่ะ 삐뚤어지고 แล้วเนี่ยถ้าเขาเป็นพิการอย่างเงี้ย 이렇게 삐뚤어져가지고 막 말도 막 미워오면은 이상하게 하고 แล้วพูดแบบพูดไม่ได้อย่างเงี้ย 코가 이렇게 돼지코처럼 막 들어가고 หรืออาจจะจมูกเนี่ยไม่มีจมูกหมูก็ได้นะ 귀가 이렇게 붙어 있고 หรือหูเนี่ยติดอย่างนี้เลยก็ได้ 그런 아이 키울 수 있어? อย่างเงี้ยคิดว่าเราจะเลี้ยงลูกคนนั้นได้เหรอ 그래 괜찮아. ผมก็บอกไม่เป็นไร 절대로 지울 생각 แต่ 하지 ห้าม 마. ทำแท้งเด็ดขาด 그러고 이제 한 달이 지났네. ผ่านไปได้ประมาณเดือนหนึ่ง 어느 날 제 아내가 사라졌어. วันหนึ่งลูกภรรยาผมหายไปครับ 이거 어디 간 거야? ผมก็อ้าวไปไหนเนี่ย 한 달 동안 돈을 모았는 거지. ภรรยาผมเก็บเงินมา1 เดือนครับ 병원에 가서 아이를 수술을 하려고 하니까 15만 원이 들은다. คือพอไปที่โรงพยาบาลจะทำการทำแท้งเนี่ยคือเขาทางหมอเนี่ยก็บอกว่าต้องใช้เงินประมาณ 4,500 ประมาณนั้นนะครับ 근데 한 달이 더 지나가니까 แต่พอเวลาผ่านไปอีกคือเดือนหนึ่งแล้วเนี่ย 18만 원 달라. เขาเนี่ยต้องการเพิ่มครับเป็นเกือบประมาณ 5,000 กว่าบาท 근데 돈을 준비한 것은 15만 แต่ 원밖에. เงินที่เตรียมไปตอนนั้นเนี่ยมีอยู่แค่ตามนั้นคือ 4,500 그 수술을 미를 깎아달라고 할 수도 없고. จะบอกให้ลดค่าผ่าตัดให้หน่อยก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ 이거 어떻게 하나? แล้วจะทำยังไง 제 아내 마음은 생각을 믿으니까 คือตอนนั้นเนี่ยภรรยาผมเนี่ยไปเชื่อแบบนั้นแห 둘째 ละ 아들이 병신이 다 돼 있는 거예요. ในความคิดของภรรยาผมก็คือลูกผมคนที่สองเนี่ยเป็นเด็กพิการแล้ว 두려움으로 가득한 거예요. แล้วก็เต็มไปด้วยความกลัวครับ 그래서 인생이 우리 가정이 망할 것 같은 생각을 แล้ว 믿는 เขาก็ 거죠. เชื่อว่าครอบครัวของเรามันจะเละเทะเพราะเด็กแบบนี้ 자, 그렇게 두려움 속에 이제 근심 속에 빠져 들어갔습니다. ภรรยาผมเขาก็อยู่ในความกลัวและความกังวลมาก 진짜 애를 지우고 싶은 거예요. แล้วเขาก็รู้สึกว่าจะต้องเอาเด็กคนนี้ออกไป 그 생각에 빠지니까 잠을 못 자는 겁니다. พอมีความคิดแบบนี้เรื่อยๆก็ยิ่งนอนไม่หลับ 병원에 갔는데도 이걸 돈이 부족하니까 เขาไปที่โรงพยาบาลครับ แต่เงินไม่พอในตอนนั้น 그러니까 막 하루 종일 걱정을 하는 แล้วก็ 거예요. คิดเครียด 야 ทั้ง 이거 วัน 깎아달라고 할까 จะ 그냥 ทำยังไง 집으로 ดี 그냥 ขอลด 갈까 ดีไหม 말까 หรือจะกลับบ้านจะทำยังไงดี 자 그럴 때요 자 제가 오늘 얘기하는 건 뭐냐면 ที่ผมอยากจะบอกในวันนี้ก็คือ 그때 ในตอนนั้น 제 아내에게 하나님이 말씀을 พระ 주셨어요 เจ้าเนี่ยได้ให้พระคำข้อหนึ่งในใจภรรยาผมครับ 역대상 20장 20절 เป็นพระคำใน1 พงศาวดารบทที่ 20 ข้อที่ 20 ครับ 이
읽겠습니다. จะลองอ่านนะครับ 역대 하 ขอ 20장 โทษครับสองพงศาวดารบทที่ 20 ข้อที่ 20 นะครับ และเขาทั้งหลายได้ลุกขึ้นแต่เช้าและออกไปในถิ่นทุรกันดารถึงเทโคอา และเมื่อเขาออกไปเยโฮชาฟัตประทับยืนและตรัสว่ายูดาห์และชาวเยรูซาเล็มเอ๋ยจงฟังข้าพเจ้า จงวางใจในพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน และท่านจะตั้งมั่นคงอยู่ จงเชื่อบรรดาผู้เผยพระวจนะของพระองค์และท่านจะสำเร็จผล 여기 마지막 부분에 그런 말이 있죠. ส่วนตรงนี้ท้ายๆจะมีบอกว่า 너희는 여호와 하나님 여호와를 신뢰하라. 그리하면 경고히 서리라. จงวางใจในพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน และท่านจะตั้งมั่นคงอยู่ 그 선지자를 신뢰하라. จงเชื่อบรรดาผู้เผยพระวจนะของพระอง 그리하면 ค์ 형통하리라. และท่านจะสำเร็จผล 그래 남편이 얘기하는 말 믿어. เขาก็คิดขึ้นมาว่าใช่เชื่อในสิ่งที่สามีบอก 그래 하나님이 우리와 함께 พ 있잖아. ระเจ้าอยู่กับเรา 그 하나님을 신뢰해봐. เชื่อวางใจในพระเจ้าสิ 그러면 형통할 거야. แล้วทุกอย่างมันจะตั้งมั่นคงอยู่ 이 말씀이 딱 생각이 나면서 ภรรยาผมก็นึกถึงพระคำข้อนี้ 두려움이 사라졌어요. ทำให้ความกลัวในใจหายไป 그리고 지우면 안 되겠다. แล้วก็ตัดสินใจที่จะไม่ทำแท้ง 그리고 집으로 돌아왔는데. แล้วก็กลับมาที่บ้านครับ 자 그때 만약에 우리가 하나님을 믿지 않았다면 ถ้าในตอนนั้นพวกเราไม่ได้เชื่อพระเจ้า 제 아내는 제 둘째를 지웠을 거예요. ภรรยาผมก็คงจะทำแท้งลูกคนที่สองผมไปแล้ว 그러면은 진짜 사랑스러운 손녀 주혜가 없을 거예요. ก็คงจะไม่ได้เจอหลานสาวที่น่ารักในตอนนี้ใช่ไหมครับที่ชื่อจูเย่ใช่ไหมครับ 우리 집에 유일한 지금 손녀 ตอนนี้เป็นหลานสาวเพียงหนึ่งเดียวในครอบครัวเรา 손자들만 3명이고 เพราะมีแต่หลานชาย3 คนนะครับ 주혜 손자 한 사람인데 หลานสาวมีอยู่แค่คนเดียวนะครับ 진짜 그렇게 두려움 속에 근심 염려 속에 빠져 있을 때 ตอนที่จมอยู่ในความกลัวความกังวลแบบนั้นครับ 말씀이 생각나는 거예요. ก็นึกถึงพระคำครับ 제자들도 그랬는 거라. เราสาวกเหมือนกัน 두려움 속에 빠져 있을 때 ตอนที่พวกเขากำลังจมกันอยู่ในความกลัว 예수님을 깨우는 거예요. พวกเขาได้ไปปลุกพระเยซู 그것처럼 เหมือนกันครับ 우리 마음에 근심 두려움 속에 있다가요. จากที่เรากำลังอยู่ในความกลัวความกังวลครับ 말씀이 여러분 마음에 떠오르면 เมื่อตอนที่พระคำมันได้ขึ้นมาในใจของเรา 말씀이 하나님이고 빛이니까 ซึ่งพระคำนั้นก็คือพระเจ้าครับนั่นคือแสงสว่าง 어둠이 다 떠나가는 ทำให้ความ 겁니다. มืดในใจของเรามันหายไป 두려움 다 떠나가는 ความกลัว 거예요. ในใจมันหายบอกไป 자, 말씀에게 얼마나 큰 능력이 있느냐는 พระ 겁니다. คำนั้นมีพลังที่ใหญ่โตขนาดไหนรู้ไหมครับ 그 두려움을 다 쫓아내 มัน 버리잖아요. ขับไล่ความกลัวออกไปหมดเลย 이 말씀의 능력이 얼마나 큰데 ฤทธิ์เดชของพระคำนั้นมันใหญ่โตมาก 우리는 말씀을 왜 이렇게 소홀히 แต่ 대합니까? พวกเราชอบคิดว่ามันเล็กน้อย 말씀 전하고 나면 기억하는 것도 없어요. หลังฟังพระคำเสร็จก็จำอะไรไม่ได้แล้ว 다 잊어버리는 거라. ลืมกันไปหมด 여러분 마음에 말씀을 새겨놔봐요. จารึกพระคำไว้ในใจของเราสิครับ 진짜 여러분이 어려움을 당할 때 เมื่อตอนที่เราเจอความยากลำบาก 그 말씀이 떠오르는 거예요. แล้วมันมีพระคำในใจเรา 그러면서 두려움을 다 쫓아내 버리는 แล้ว 겁니다. มันขับไล่ความกลัวออกไปจากใจเราหมดเลย 내가 하나님 안에서 복을 받은 게 뭡니까? ผมเข้ามาอยู่ในพระเจ้าสิ่งที่เป็นพรในชีวิตผมคืออะไรครับ 뭐 집이 있고 차가 있고 돈이 있어서 복을 받은 ผม 겁니다. ไม่ใช่ได้รับพรโดยที่เป็นเพราะว่าได้มีบ้านมีที่อยู่มีรถมีอะไรมีเงินนะครับ 아니에요. ไม่เลย 어려움이 있을 때마다 แต่ทุกครั้งที่ยากลำบาก 말씀을 믿을 수 있는 마음을 주시는 거예요. พระเจ้าได้ให้ใจที่จะเชื่อในพระค 말씀이 떠오르는 거예요. ำได้นึกและลึกถึงพระคำครับ 제가 간증하잖아요. ผมให้คำพยานบ่อยๆครับ 이빨이 그렇게 이빨이 깨졌을 때 ตอนที่ฟันผมหัก 야, 나 같은 사람 누가 결혼하겠나? ผมคิดว่าใครจะมาแต่งงานกับคนอย่าง 어떻게 ผม 이거 치료하겠나? ผมจะรักษาได้ยังไง 돈이 이렇게 많이 들어가 돈은 어디서 생기는 거야? โอ้โหต้องเสียเงินเยอะขนาดนี้แล้วจะไปเอาเงินมาจากไหน 그때 แต่ตอนนั้น 골로새서 말씀이 생각이 ก็ 난다. นึกถึงพระคำโคโลสี 그래, 나는 죽었어. ใช่เราตายแล้ว 나는
땅의 것을 생각하지 말라. อ๋อไม่ต้องคิดถึงสิ่งซึ่งอยู่เบื้องล่างนี้ 하나님이 나한테 땅의 걸 생각하지 อ๋อพระเจ้าบอก 말라. ว่าไม่ต้องเป็นห่วงหรือคิดเรื่องเกี่ยวกับบนโลกนี้ 하나님이 말씀하신 말씀 앞에 내가 순종할 수 있는 거. แล้วผมสามารถฟังเชื่อฟังตามพระคำนั้น 그게 ได้ 큰 복이에요. นั่นคือพรที่ใหญ่โตสำหรับผม 많은 사람들이 땅의 것 생각하지 말아라. คนมากมายครับเมื่อพระเจ้าบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงกังวลเรื่องโลกนี้ 네 육신 생각하지 마. ไม่ต้องคิดเรื่องเกี่ยวกับตัณหาเนื้อหนังของเธอเลย 네 건강 네가 염려하지 เธอ 마. อยากกังวลเรื่องสุขภาพของเธอเอง 내가 책임져 줄게. เดี๋ยวเรารับผิดชอบให้นะ 너 병들었나? เธอเป็นโรคเหรอ 내가 고쳐줄게. ป่วยเหรอเดี๋ยวฉันรักษาให้ 걱정하지 ไม่ต้อง 마. กังวล 그렇게 말씀하셨다면 ถ้าหากว่าพระองค์ตรัดบอกเช่นนี้ 걱정 안 하는 겁니다. ก็ไม่ต้องกังวลครับ 이게 신기한 거 아닙니까? นั่นคือสิ่งที่น่าอัศจรรย์ครับ 세상의 사람들은 이런 말씀을 믿는 믿음을 가지고 살 수 없습니다. คนบนโลกนี้ทั่วไปเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะเชื่อในพระคำและใช้ชีวิตด้วยความเชื่อนั้นได้ 그러나 그리스도인들은 แต่คริสเตียนเราเนี่ย 이 말씀을 믿은 믿음이 เรา 생겨집니다. มีความเชื่อที่จะเชื่อในพระคำได้ 내가 그때 진짜 두려움 속에 염려 속에 빠져 있을 때 ตอนที่ผมกำลังจมอยู่ในความกลัวความกังวลกระวนกระวาย 말씀이 떠오르는 거예요. ได้มีโอกาสระลึกถึงพระคำ 그러면서 내 근심 걱정을 다 몰아내 줬어. แล้วช่วยขับไล่ความกังวลความกลัวออกไปหมดเลยครับ 그것처럼 신기한 제 아내도 막 이 둘째 아이를 뗄까 말까 ตอน 하다가 ที่ภรรยาผมคิดว่าจะทำแท้งลูกคนที่สองเรื่อย 이 말씀이 생각이 나가지고 ๆ สุดท้ายระลึกถึงพระคำข้อนี้ 둘째 아이를 지우지 않고 แล้วก็ไม่ได้ทำแท้ง 집으로 돌아왔습니다. แล้วก็กลับมาที่บ้านครับ 세상에 많은 사람들이 이런 말씀을 믿는 믿음이 없어가지고 คนมากมายในโลกนี้ไม่มีความเชื่อ 얼마나 ที่จะเชื่อ 많은 사람을 죽이고 แล้ว 있습니까? ฆ่าเยอะแยะมากมายฆ่าคนครับ 여자들이 아이를 지우는 사람이 세상에 얼마나 ที่จริงก็มีผู้ 많습니까? หญิงมากมายครับที่จะทำแท้งเยอะแยะเลย 우리도 그렇게 살 수밖에 없었습니다. ที่จริงแล้วครอบครัวผมเองก็ได้แต่จะต้องทำอย่างนั้นเหมือนกัน 그러나 그때 말씀을 แต่ 주셨습니다. พระเจ้าได้ให้พระคำกับเราในตอนนั้น 많은 사람들이 하나님의 능력, 말씀의 능력을 믿지 않고 คนมากมายครับที่ไม่เชื่อในฤทธิ์เดชของพระเจ้าฤทธิ์เดชของพระคำ 자기 능력, 돈의 힘 그것만 믿고 세상을 ใช้ 살려고 ชีวิตโดยที่เชื่อ 하니까 แต่กำลังความสามารถของตัวเองของเงิน 많은 절망, 두려움 속에 빠집니다. แล้วก็จมอยู่ในความสิ้นหวังความกลัวมาก 그러나 우리는 하나님이 함께하고 있고요. แต่พระเจ้าเนี่ยครับอยู่กับเรา 우리 말씀이 เรา 있습니다. มีพระคำครับ 말씀이 그 어둠을 다 쫓아내 주실 แล้วพระ 겁니다. คำนั้นเนี่ยก็จะคอยขับไล่เอาความมืดออกไปทั้งหมด 예수님이 ครับ 말씀하셨습니다. พระเยซูตรัสบอก 바다야 잔잔해라. ว่าคลื่นลมพายุจง 그 สงบ 말씀이 나가니까 เมื่อพระองค์ทรงตรัสบอกนะครับ 그 바다가 ทะเลนั้นก็ส 잔잔해졌습니다. งบลง 말씀의 능력이 이렇게 컸다는 겁니다. คือฤทธิ์ของพระคำนั้นมันใหญ่โตขนาดนี้ 제자들은 그날 처음 예수님의 말씀의 능력을 처음 경험하는 거죠. วันนั้นเป็นครั้งแรกครับที่เหล่าสาวกเริ่มได้เห็นฤทธิ์ของพระเยซูเช่นนั้น 진짜 이 말씀의 능력이 얼마나 놀라운 건가. โอ้โหฤทธิ์เดชของพระวจนะพระคำของพระองค์มันน่าอัศจรรย์แบบนี้ 자, 성경은 이렇게 말하고 พระ 있습니다. คัมภีร์บอกอย่างนี้ครับ 119편 72편의 2절에 보면요. ถ้าดูในพระคำสดุดีบทที่119ครับข้อที่72 ข้อที่ 능능 까오 72นะครับ 능능 까오의 시편 บทที่ 119편 119ข้อที่72นะครับสำหรับข้าพระองค์พระธรรมแห่งพระโอษฐ์ของพระองค์ก็ดีกว่าทองคำและเงินพันแท่ง 하나님의 말씀 한마디는요. พระคำของพระเจ้าคำหนึ่งเนี่ยนะครับ 천천능금보다도 가치가 มี 있는데 ค่ายิ่งกว่าทองคำหรือเงินเป็นพันแท่ง 사람들은 이런 말씀을 귀히 생각 안 해요. แต่คนเนี่ยไม่คิดว่าพระคำนั้นมีค่า 말씀 한마디만 있으면 ถ้าก็มีพระคำของพระเจ้า 여러분 เพียงแค่คำ 마음의 เดียว 절망, 어두움 다 ค 떠나갑니다. วามสิ้นหวังความกลัวความมืดที่อยู่ในใจของเรามันหายไปได้หมดครับ 근데 이런 말씀을 얻으려고 사람들은 안 แต่ 하고 คนไม่คิดที่จะได้พระคำนี้ครับ 돈만 คนคิดจะได้แต่เงิน 어디서 돈 버냐면 거기에 확 사람들이 ถ้ารู้ว่าได้เงินตรงไหนเยอะๆเราก็จะแห่กันไปตรงนั้น
말씀을 듣고 말씀을 믿는 믿음을 배우려는 사람들은 많이 없습니다. ไม่ค่อยมีใครที่จะอยากเรียนรู้จากพระคำอยากจะเรียนรู้ความเชื่อ 그러나 진짜 말씀의 능력을 알고 세상을 살며 แต่ถ้าหากว่าเราใช้ชีวิตกันโดยที่รู้พลังของพระคำนี้ 두려워할 게 하나도 เราจะ 없습니다. ไม่กลัวครับไม่ต้องกลัว 제자들은 그날 뭘 봤습니까? วันนั้นเราสาวกได้เห็นอะไร 예수님 말씀하시니까 อ๋อเมื่อพระเยซูตรัสบอก 이렇게 큰 바다가 잔잔해지는구나. แม้กระทั่งทะเลที่ใหญ่โตเนี้ยก็สงบ 그것처럼 เช่นกันครับ 여러분의 근심 걱정이 바다만큼 많다 해도요. ต่อให้ความกังวลกระวนกระวายของเรามันจะใหญ่โตเหมือนทะเล 말씀 한마디면 แต่เพียงแค่พระองค์ตรัสบอก 다 사라져 버립니다. ก็ทำให้มันหายไปหมดครับ 말씀이 여러분 마음에 근심 걱정을 다 떠나가게 할 พระ 것입니다. คำเนี่ยมันจะช่วยขับไล่เอาความกังวลความกลัวออกไปจากใจเราทั้งหมดครับ 그렇게 풍랑이 거세게 불었던 바다에 ทะเลนั้นที่เคยมีคลื่นลมพายุแรงขนาดนั้น 조용해졌습니다. มันสงบมาก 그것처럼 เช่นกัน 두려움 속에 막 빠져있던 마음이요. จากใจของเราที่เคยจมอยู่ในความกลัว 말씀 한마디가 들어오면 เมื่อพระคำคำหนึ่งเข้ามา 평안해집니다. ก็จะสงบครับ 진짜 우리 마음에 말씀 한마디가 들어온다면 เมื่อพระคำคำหนึ่งเข้ามาในใจของเรา 근심 걱정이 다 떠나요. ก็ทำให้ความกังวลความกลัวหายไปหม 그래서 ด 제가 아까 이제 그 부인 얘기를 잠깐 했는데 เพราะฉะนั้นผมก็เลยยกตัวอย่างเรื่องคุณผู้หญิงคนนั้นที่ผมเจอ 당신이 진짜 그리스도인이라면 ผมก็บอกกับเขาว่าถ้าคุณเป็นคริสเตียนจริ 왜 ง 이렇게 걱정 속에 두려움 속에 ทำไม 빠져 คุณจึงมัว 있습니까? แต่จมอยู่ในความกังวลและความกลัวล่ะครับ 예수님은 평강의 왕입니다. พระเยซูเป็นองค์สันติราชครับ 예수님이 마음에 들어오면 ถ้าพระเยซูเข้ามาในใจ 평안해집니다. จะสงบสุขครับ 근데 왜 당신은 잠을 못 แต่ 잡니까? ทำไมคุณนอนไม่ได้ 왜 그 음탕한 마음을 못 ทำไมเอา 이깁니까? ชนะใจลามกนั้นไม่ได้ 당신이 주인이 됐어. คุณเป็นเจ้าของชีวิตคุณอยู่ 당신이 너무 커져 และ 있습니다. คุณใหญ่โตมาก 그러나 예수님이 주인이 แต่ 된다면 ถ้าหากว่าพระเยซูเป็นเจ้าของเจ้านาย 욕망도 다 사라질 것입니다. ความโลภเหล่านั้นก็จะหายไป 음탕한 마음도 다 사라지고 ความลามกนั้นก็จะหายไป 두려운 마음도 다 사라지고 ความกลัวในใจก็จะหายไป 편안히 잠을 잘 수 있습니다. แล้วก็จะสามารถนอนหลับอย่างสงบได้ 그게 그리스도인입니다. นั่นก็คือคริสเตียนเรานั่นเอง 제가 그 부인에게 그런 얘기를 자세히 ผมได้ 설명했습니다. อธิบายอย่างละเอียดกับผู้หญิงท่านคนนั้นครับ 자, 우리는 말씀이 있고 예수님이 있습니다. พวกเราเนี่ยมีพระคำมีพระเยซู 이 세상을 살아가면서 많은 근심들 일, 걱정, 두려운 일이 우리에게 많이 일어납니다. เราใช้ชีวิตบนโลกนี้เนี่ยมันมีความกังวลความกลัวมีปัญหามากมายเกิดขึ้นครับ 그러나 말씀 한마디면 แต่เมื่อมีพระคำคำหนึ่ 모든 ง 것이 잔잔해집니다. ทุกอย่างมันจะเริ่มสงบครับ 자, 사도 바울이라는 사람을 좀 더 얘기하고 ผม 싶은데요. อยากจะพูดถึงเรื่องของคนที่ชื่อเปาโลครับ 자, 사도행전을 좀 더 읽겠습니다. ผมอยากจะลองอ่านเรื่องของกิจการนิดหนึ่งนะครับ 사도행전 28장을 ในกิจการบทที่ 27장을 28 ขอ 먼저 โทษครับบทที่ 27 นะครับ 27장 27절에 บท 보면 ที่ 27 ข้อที่ 27 ครับ จนถึงคืนที่ 14 แล้ว เมื่อเราก็ยังรออยู่ในทะเลอาเดเรีย 자, 여기 18절, 19절, 20절도 먼저 읽게요. เดี๋ยวอ่านข้อที่ 18 19 20 ก่อนนะครับ ครั้นรุ่งขึ้นเขาก็เริ่มขนของบรรทุกทิ้งเสีย เพราะถูกพายุใหญ่ พอถึงวันที่ 3เขาก็ทิ้งเครื่องใช้ในเรือกำปั่นออกเสียด้วยมือของเขาเอง และเมื่อไม่เห็นดวงอาทิตย์หรือดวงดาวตั้งหลายวันแล้ว และยังถูกพายุใหญ่อยู่ ความหวังที่เราทั้งหลายจะรอดนั้นก็ล้มละลายไป 자, 이게 무슨 말이냐면 อันนี้คือยังไงครับ 지금 바울은 로마로 가고 있습니다. คือเปาโลเนี่ยเขากำลังไปที่โรมครับ 자, 배를 타고 로마로 가고 เขากำลัง 있는데 นั่งเรือไปครับ 큰 풍랑이 일어나가지고 แล้วเจอพายุใหญ่ 14일 동안 밥도 못 แล้วพวก 먹었는데 เขาก็ไม่ได้กินมาเป็น 14 วันแล้ว 어떤 때는 밤이 너무 캄캄해가 별도 달도 아무것도 없는 거죠. บางวันเนี่ยก็มืดมากครับ แล้วมันก็ไม่เห็นดาวไม่เห็น
ไม่เห็นทั้งดวงจันทร์ไม่เห็นอะไรเลย 낮에도 해도 없어도 안 떠요. ตอนกลางวันเองก็ไม่เห็นดวงอาทิตย์กันด้วย 14일 동안 그런 두려움 속에 빠졌는데 คือพวกเขาเนี่ยอยู่ในความกลัวมา14 วัน 14일 동안 뭐 밥도 못 먹는 พวกเขาไม่ได้ 거죠. กินมาอย่างนั้น14 큰 풍랑이 일어나가지고 배를 파손을 시키려고 하는 거죠. เจอคลื่นลมพายุใหญ่ครับแล้วมันกำลังจะทำให้เรืออับปางแล้ว 자, 이런 두려움 속에 바울이 빠져 있었습니다. เปาโลเขาก็จมอยู่ในความกลัวเช่นนี้ 근데 두려움이 바울의 마음에 들어올 수 แต่ 없었어요. ความกลัวนั้นก็ไม่สามารถเข้ามาอยู่ในใจของเปาโลได้ 또 하여튼 그런 위험한 일을 거치고 이제 멜리데셈에 도착을 했는데 เมื่อตอนที่พวกเขาเนี่ยได้ผ่านความยากลำบากตรงนี้เกือบตายมาถึงเกาะมอตา 너무 추워가지고 ก็กลัวตอนนั้นพอไปถึงเกาะนั้นเนี่ยก็หนาวมากครับ 불을 피우려고 나무를 집었는데 กำลังจะหยิบกิ่งไม้มาเพื่อที่จะจุดไฟผิงไฟ 독사가 물어가지고 ปรากฏว่าเจองูพิษมากัด 무는 순간 사람들은 어떤 생각이 พอ 있어요? ถูกงูกัดปุ๊บคนก็คิดว่า 바울이 지가 바다에서는 건짐을 받았어도 โอ้ยดูสิทะเลเปาโลเนี่ยได้รับการช่วยออกมาจากทะเล 오늘 독사에 물려 แต่สุด 죽는구나. ท้ายก็ต้องมาเจองูกัดตาย 모든 사람이 그렇게 생각했는 거예요. คนทุกคนก็คิดอย่างนี้ครับ 근데 바울은 두려워했어요. แต่ถามว่าตอนนั้นเปาโลกลัวไหมครับ 야, 내가 이제 독사에 물려 죽는구나. โอ้ยเรากำลังจะโดนพิษงูตาย 두려워했습니까? ถามว่าเปาโลกลัวอย่างนี้หรือเปล่าครับ 두려워하지 เปา 않았는데 โลไม่ได้กลัวครับ 왜 그랬을까요? เป็นเพราะอะไรหรอครับ 바울에게는 소망이 있었어요. เพราะสำหรับเปาโลนั้นมีความ 지금 หวังครับ 로마로 가고 있는 목적이 던니. 뭡니까? ที่เขากำลังไปโรมคือเพราะอะไรครับ 로마에 가서 내가 복음을 전하는 게 하나님의 뜻이야. อ๋อพระประสงค์ของพระเจ้าคือให้เราไปที่โรมแล้วไปเผยแพร่ประกาศข่าวประเสริฐที่ 로마의 นั่น 사람들이 복음을 듣고 너무 기뻐할 거야. คนที่โรมเนี่ยได้ยินข่าวประเสริฐเขาจะต้องดีใจมากๆแน่ๆเลย 하나님 앞에 진짜 영광스러운 일을 할 수 있는 기회가 됐어. เป็นโอกาสที่จะได้ทำสิ่งที่เป็นเกียรติมากๆกับพระ 그 เจ้า 소망을 가지고 เขา 가니까 ไปด้วยความหวังแบบนี้ครับ 큰 풍랑이 일어나도 ถึงแม้จะเกิดเจอคลื่นลมพายุใหญ่ 그 소망을 잡아먹을 수가 없었어요. ก็ไม่สามารถมากลืนกินความหวังของเขาได้ 독사가 물어도 ถึงแม้ว่าจะมีงูพิษมากัด 두려워하지 않았어요. ก็ไม่ได้ทำให้เขากลัว 뭐가 เพ 있었습니까? ราะเขามีอะไรครับ 로마에 가서 전할 복음에 대한 소망이 있었습니다. เขามีความหวังว่าจะไปประกาศข่าวประเสริฐที่โรมนั้นครับ 내가 로마에 가야 되기 때문에 เราจะต้องไปที่โรม 하나님이 바다에서 풍랑을 일으켜서 나를 죽이지는 않을 거야. อ๋อพระเจ้าจะไม่ทำให้เราตายในทะเลในพายุแบบนี้ 독사에 물개어서 죽이지는 않을 อ๋อพระ 거야. เจ้าจะไม่ให้เราตายด้วยพิษงูแบบนี้ 나는 로마에 가서 복음을 전할 เพราะ 사람이야. เราคือคนที่จะต้องไปประกาศเผยแพร่ในโรม 그 소망을 갖고 믿음을 เขา 가면요. มีความหวังและมีความเชื่อเช่นนี้แล้วไปครับ 어떤 두려움이 와도 เมื่อตอนนั้นไม่ว่าจะมีความกลัวอะไรเข้ามา 이길 수 있습니다. เขาก็ชนะได้ 독사가 물어도 ถึงแม้ว่าจะงูพิษกัน 죽지 않아요. เขาก็ไม่ได้ตาย 왜 우리가 병 걸리면 죽는다고 ทำ 생각합니까? ไมพวกเราคิดว่าถ้าเราป่วยแบบนี้เราต้องตายล่ะครับ 소망과 믿음이 없어요. เพราะเราไม่มีความหวังไม่มีความ 하나님이 เชื่ 나를 อ 사용해서 복음을 전할 อ๋อ 거야. พระเจ้าอยากจะใช้เราในการประกาศข่าวประเสริฐ 그러면 นี้ 하나님 병을 낫게 해야지. อ๋อถ้าอย่างนั้นพระเจ้าจะให้เราได้หาย 하나님은 나를 통해서 일할 거야. อ๋อพระเจ้าจะทำงานโดยผ่านทางเรา 그 믿음을 가지면 ถ้ามีความเชื่อแบบนี้ 어떤 것도 막을 수 없어요. อะไรก็มาห้ามเราไม่ได้ 풍랑이 막을 수 จะเป็น 없었고 คลื่นลมพายุก็ไม่ได้ 독사가 그 길을 막을 수 จะเป็น 없었어요. พิษของงูก็ไม่ได้ครับ 우리 마음에 왜 쉽게 우리는 절망하고 세상을 ทำ 삽니까? ไมพวกเราจึงใช้ชีวิตกันโดยที่อยู่ในความสิ้นหวังกัน 두려움 ง่าย 속에 왜 세상을 삽니까? ทำไมพวกเราจึงใช้ชีวิตกันในความกลัวกันล่ะครับ 이런 하나님이 주신 소망과 믿음을 버리고 เพราะเราใช้ 살으니까 ชีวิตกันโดยที่ทิ้งความหวังความเชื่อที่พระเจ้าให้กันนั่นเอง 모든 그리스도인에게는 하나님이 이런 소망과 믿음을 พ 주십니다. ระเจ้าเนี่ยได้ให้ความหวังและความเชื่อแก่คริสเตียนเราทุกคน 너를 ครับ 통해서 주위 사람들이 구원을 받을 거야. คนรอบๆเรามากมายจะได้รับความรอดโดยผ่านทางเธอนะ 그 믿음을 가지고 나가봐요. เมื่อเราได้มีความเชื่อเช่นนี้แล้วก้าวออกไป 여러분 오늘 점심밥을 먹고 이제 2시에 예배 보고요. วันนี้เนี่ยหลังจากที่เรารับประทานอาหารเสร็จแล้วมีนมัสการช่วงบ่ายเสร็จ 여러분
오늘 오후에는 다른 데 아무 데 가지 마시고 ช่วงบ่ายวันนี้เนี่ยเราก็จะไม่ทำอะไรอย่างอื่นครับ 또 다른 일 다 중단하고 ไม่ทำอะไรอย่างอื่นหรือไม่ไปที่อื่น 여러분 그 캣 담당으로 해가지고 แต่ว่าไปตามเขตที่เรารับผิดชอบครับ 이 납사막을 같이 받기를 바랍니다. แล้วก็ออกไปรับสมัครทั้งหมด 다른 일 다 좀 오늘은 좀 중단하고 ซึ่งก็คืออย่างอื่นเนี่ยเราก็จะไม่ทำอย่างอื่นเลย 모든 사람이 함께 나가서 ทุกๆคนก็จะออกไป 이 세계대회를 초청하고 เพื่อที่จะเชิญคนร่วมงานเวิร์แคมป์ 그러면 많은 사람들이 구원을 받을 거고 ก็จะมีคนมากมายที่จะได้รับความรอด 우리가 소망을 가지고 살면요 เมื่อเราใช้ชีวิตกันโดยที่มีความหวัง 근심 걱정 다 떠나갑니다. ไม่ว่าจะเป็นความกังวลความกลัวก็จะไปจากเราครับ 지금 봐봐요. 여기 이런 말이 เหมือน 있잖아요. ในนี้ที่บอกว่า 28 ในข้อที่ 4절에 4절 5절에 보면 28บทที่ 28นะครับข้อที่ 4 และ 5 เมื่อพวกชาวพื้นเมืองนั้นเห็นงูติดห้อยอยู่ที่มือของเปาโลจึงพูดกันว่า คนนี้คงเป็นผู้ฆ่าคนแน่นอน ถึงแม้ว่ารอดพ้นจากทะเลแล้ว เจ้าแม่แห่งความยุติธรรม ก็ยังไม่ยอมให้รอดตายไปได้ แต่เปาโลได้สะบัดมือให้งูตกลงไปในไฟ และหาเป็นอันตรายประการใดไม่ 사람들은 생각하기를 건 저희 이제 기도와 독사에 물려서 죽을 거다. โอ้จะต้องถูกพิษงูเนี่ยกัดตายแน่เลย 근데 바울은 전혀 두려워하지 แต่ 않아요. เปาโลนั้นเขาก็ไม่ได้กลัวเลยครับ 그냥 뭐 살짝 털어버리니까 그냥 แล้วเปาโลก็แค่สลัดให้หลุดไป 조금도 상하지 않았어요. ก็ไม่ได้มีอะไรครับ 두려움을 가진 사람을 물어 죽입니다. พูดง่ายๆก็คือความกลัวเข้ามาครับแล้วกัดกำลังจะฆ่าเราตาย 두려움을 가진 사람을 물어 죽여요. คือคนที่มีความกลัวเนี่ยสุดท้ายโดนกัดแล้วก็ตายครับ 근데 소망을 가진 사람들은 แต่ถ้าเป็นคนที่มีความหวังอยู่เนี่ย 그런 독사가 물어도 ถึงแม้จะมีงูมากัดหรืออะไร 하나 상하는 게 แต่ 없어요. เขาก็ไม่เป็นอะไรเลยครับ 우리가 복음에 대한 소망과 믿음을 가지면요. คือเมื่อเรามีความหวังและมีความเชื่อต่อข่าวประ 하나님이 เสริฐ 죽일 사람도 살려냅니다. แม้กระทั่งดูเหมือนคนที่จะต้องตายเนี่ยแต่ก็มีชีวิตครับ 하나님 우리를 지키십니다. พระเจ้าก็คอยปกป้องเราแบบนั้น 우리가 복음을 전하는 하나님의 종이기 때문에 เราเป็นคนของพระเจ้าเพื่อเผยแพร่ข่าวประเสริฐ 우리 하나님이 우리를 지켜주셔야만 พระเจ้า 합니다. ก็ได้แต่ต้องปกป้องดูแลเรา 이걸 사람들이 잘 안 믿고 แต่คนไม่เชื่อในสิ่งนี้กัน 자기가 자기 장래를 염려하니까 แล้วเราเนี่ยก็จะกังวลและกลัวความอนาคตของเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ 사단의 종이 되어서 시간을 เรา 허비합니다. ก็เลยไปเสียเวลากันโดยที่เป็นทาสของมัน 여러분이 소망과 믿음을 가지고 세상을 ถ้าหากว่า 살면 เราใช้ชีวิตกันด้วยความหวังและความเชื่อ 두려움이 여러분 마음에 들어올 수가 ค 없습니다. วามกลัวก็จะเข้ามาอยู่ในใจเราไม่ได้ 그리고 여러분 마음은 가장 평안하고 행복하게 살 수 있습니다. แล้วใจของเราเนี่ยก็จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและสงบมากๆได้ 여러분 이런 마음으로 복음을 전하시고 산다면 เมื่อเราใช้ชีวิตกันโดยที่เผยแพร่ข่าวประเสริฐเช่นนี้ 하나님이 여러분의 인생을 책임져 주실 พระ 것입니다. เจ้าก็จะรับผิดชอบชีวิตของพวกเราครับ 오늘 여기까지만 ครับ 말씀. วันนี้เท่านี้ครับ 기도 한번 อธิษ 드리겠습니다. ฐานร่วมกันนะครับ 우리는 근심 걱정에 빠질 때가 참 많습니다. พระเจ้าครับพวกเราจมในความกังวลความกลัวบ่อยครั้ง 육신을 섬길 때 그런 생각에 빠집니다. เราจมในความคิดแบบนี้ก็ต่อเมื่อเรากำลังปฏิบัติเนื้อหนังอยู่ 내가 나를 믿고 살 때 그런 생각 속에 ตอน 빠질 ที่ 때가 ตอนที่เรา 많습니다. ใช้ชีวิตโดยที่เชื่อในเราเอง เราก็จะได้แต่จมในความคิดแบบนั้น 그럴 때 예수님이 함께 한다는 믿음을 갖는 사람 แต่ในเวลานั้นเมื่อเรามีความเชื่อว่าพระเยซูอยู่ด้วย 그게 그리스도인입니다. นั่นคือคริสเตียนครับ 하나님이 우리에게 이런 마음을 주셔서 พระเจ้าพระองค์ทรงให้จิตใจเช่นนี้ 이 แก่เรา 절망과 근심 속에 벗어나서 ให้เราได้หลุดพ้นจากความสิ้นหวังและความกังวลกวาย 하나님을 믿고 살 수 있도록 우리를 이끌어 주고 계십니다. พระองค์กำลังนำเราให้เราได้ใช้ชีวิตโดยที่เชื่อพระองค์อย่างนั้นครับ 우리가 세계 대회를 준비하고 있는데 ตอนนี้เรากำลังเตรียมงานเวิร์คแคมป์ 우리 육신은 그런 거 참 싫습니다. พวกเรานั้นที่จริงตัวเราเองไม่ได้ชอบอะไรแบบนี้ 그러나 진짜 기쁨으로 나가면 แต่เมื่อเราก้าวกันไปด้วยความยินดีร่วม 하나님이 กัน 새로운 힘을 주시고 พ
พระองค์ก็ให้กำลังใหม่แก่เรา 행복을 주십니다. และให้ความสันติสุขให้ความสุขแก่เราครับ 우리가 복음을 전하면서 하나님을 찬양할 수 있도록 축복해 주시기를 ขอ 바랍니다. พระองค์ทรงอวยพรเราให้เราได้สรรเสริญพระเจ้าและเผยแพร่ข่าวประเสริฐ 오늘 우리에게 이런 말씀을 주신 걸 감사합니다. ขอบคุณที่พระองค์ทรงให้พระคำแก่เราในวันนี้ 예수님의 이름으로 기도했습니다. อธิษฐานในพระนามพระเยซู 아, อาเมน 오늘 성찬식이 있습니다.